เมื่อสวรรค์กับนรกคือที่ที่เดียวกันวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกทุกมุมมองของวิมานหนามโฉนดที่ดินตรงนี้เนี่ยรวมบ้านแล้วก็สวนทุเรียนไว้ด้วยใช่ไหมผมขออยู่ทำสวนที่นี่นะแม่เกิดมาฉันไม่เคยมีบุญวาสนาเหมือนคนอื่นเขาเลยนะแม่พวกมึงอะไรสันดานโจรปล้นบ้านกูมึงคิดว่าคนอย่างกูโง่เหรอกูไม่ให้มึงเอาอะไรไปทั้งนั้นน่ะถ้ากูไม่ได้มันก็ต้องไม่ได้อะไรเลยเกิดมาฉันไม่เคยมีบุญวาสนาเหมือนเขาเลยนะแม่หมอก็ยอมแล้วหมอเป็นประโยคที่แบบติดหูมากก็วันนี้ช่องเราอาจจะแปลกตาไปสักนิดนึงต้องบอกทุกคนก่อนว่าตอนแรกเนี่ยที่ผมให้โหวตกันว่าจะทำดรามาติกเฮอร์เรอร์เรื่องไหนจริงๆอุโมงค์ผาเมืองเนี่ยอันดับหนึ่งแต่มันประจวบเหมาะกับวาเลนไทน์พอดีไงก็เลยคิดว่าขอหยิบเอาวิมานหนามมาก่อนและก่อนจะไปเริ่มช่องนี้มีเมมเบอร์แล้วนะใครอยากสนับสนุนช่องของเราจิ้มสมัครเข้าหลักสูตรจิตวิญญาณศาสตร์บัณฑิตได้เลยหรือใครจะกดซุปเปอร์แตงใต้คลิปก็ได้หรือจะโดเนทผ่านลิงก์ในเมนต์ปักหมุดก็ได้แต่แค่ทุกคนเข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คุยกันเนี่ยแค่นี้ก็เป็นการซัพพอร์ตช่องแล้วซึ่งวันนี้กับวิมานหนามฉันชอบมากถึงมากที่สุดสารภาพว่าตอนแรกผมมองภาพหนังเรื่องนี้ไปอีกทางหนึ่งตอนที่ได้ดูตัวอย่างคิดว่ามันจะออกไปในทางแบบดุเด็ดเผ็ดมันละครไทยพลิกยกสวนอะไรอย่างนั้นคิดว่าน่าจะโฟกัสแค่ความไม่เท่าเทียมเรื่อง LGBT เรื่องความรักแล้วก็มองว่าเนี่ยยายแม่แสงเนี่ยจะต้องเป็นอีแก่บ้านน้ำลายแน่เลยแต่พูดแล้วก็ใจหายเนาะตอนที่ได้ยินข่าวแม่สีดาเสียเนี่ยคนเราบทจะไปก็ไปแบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็คลิปนี้ส่วนหนึ่งที่ทำขึ้นเพื่อเป็นวิทยาทานอุทิศแด่แม่สีดาด้วยแล้วกันนะครับกับวิมานหนามตอนแรกเข้าใจไปแบบนั้นแต่พอไปดูจริงๆแทบจะคนละอย่างกันเลยซึ่งผมคิดว่าตัวเองจะไม่ชอบปรากฏดูไปเฮ้ยมันแตะหลายประเด็นมากในสังคมและทุกคาแรคเตอร์ทุกตัวละครในนั้นมันไม่ได้ร้ายแบบไร้เหตุผลยิ่งดูก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้นถึงจะรู้ว่าหลายๆการกระทำมันไม่ถูกต้องเนาะแต่ก็เข้าใจได้ในมุมของเขาแล้วก็สงสารแต่ละคนมากยิ่งตอนจบไม่ต้องพูดถึงบางคนหดหู่ไปเลยหลายคนบอกว่าไม่กลับไปดูอีกเลยไม่ใช่ว่าหนังไม่ดีนะแต่ตอนจบมันค่อนข้างอิมแพคกับอารมณ์เพราะหนังเลือกที่จะหักดิบในบางช่วงบางตอนได้แบบว่ามากคือดูจบแล้วหม่นนิยามไม่ง่ายซึมเลย ก็ถ้าใครชอบดราม่าระทึกขวัญเชื่อเฉือนแย่งชิงเนี่ยอันนี้แนะนำเลยถ้ายังไม่ได้ดูวิมานหนามหรือ The Paradise of Dawn เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ปี 2567 กำกับโดยพี่บอส นฤเบศ กูโนเป็นเรื่องราวของทองคำแล้วก็เสกคู่รัก LGBT ที่ตั้งใจทำสวนทุเรียนเพื่อถ่ายถอนที่ดินให้กลับมาเป็นชื่อของเสกแต่แล้ววันที่พวกเขาทำสำเร็จเสกกลับเสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุทำให้ที่ดินและสวนทุเรียนทั้งหมดที่ทั้งคู่ร่วมสร้างกันมาต้องตกไปอยู่ในกรรมสิทธิ์ของแม่แสงทายาทโดยทำตามกฎหมายของเสกรวมถึงโหมที่มีเจตนาบางอย่างซ่อนเอาไว้แน่นอนถ้าใครยังไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็บอกเลยว่าให้รีบปิดคลิปผมแล้วก็ไปดูเลยตอนนี้เพราะว่าต่อจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์มาเริ่มกันที่ต้นไอเดียที่บอสผู้กำกับเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าวิมานหนามมันเริ่มมาจากความไม่เท่าเทียมในแง่ของการสมรสระหว่างเพศเดียวกันที่ตอนนั้นยังไม่ได้มีกฎหมายรองรับเนาะทำให้เกิดการตั้งคำถามขึ้นว่าถ้ามีคู่รักผู้ชาย2คนที่รักกันมากๆเนี่ยอยู่ๆคนนึงจากไปกระทันหันทำให้ฝั่งครอบครัวของผู้ตายเข้ามายึดทุกอย่างไปตัวละครอย่างทองคำจะแก้ปัญหาแล้วก็รับมือเรื่องนี้ยังไงตอนแรกหนังเรื่องนี้จะถูกตั้งชื่อไว้ว่า The Marriage ที่แปลว่าการแต่งงานเท่าที่ฟังมาเดิมทีอาจจะเซตไว้ว่าเป็นประเด็นเรื่องการสมรสเป็นหลักคาแรคเตอร์ที่ถูกเซตไว้แรกสุดคือทองคำที่ถูกพัฒนามาเรื่อยๆเอามาคิดต่อว่าจะต้องมาเจอกับแม่ผัวแบบไหนก็คือแม่แสงเนี่ยแล้วก็มาเจอกับโหมมีการเริ่ม develop คาแรคเตอร์ขึ้นเริ่มสร้างแบ็กกราวด์ให้กับตัวละครทุกคนจนมันกลมมากๆมีเหตุผลซัพพอร์ตการกระทำแล้วก็ดูสมจริงมากๆพอไอ้แบ็กกราวด์ตัวละครที่มันมากขึ้นผมมองว่ามันใส่ความไม่เท่าเทียมได้หลายประเด็นเลยเกิดเป็นสิ่งต่างๆที่เราได้ดูกันซึ่งผมเองชอบส่วนนี้มากและทุกเอลิเมนต์ในเรื่องสำหรับผมแล้วมันลงตัวไปหมดเลยตั้งแต่ชื่อเรื่องเนาะวิมานหนามวิมานเนี่ยถ้าเราได้ยินปุ๊บก็จะนึกในเชิงโพสิทีฟแปลไทยเป็นไทยมันก็แปลว่าที่อยู่ของเทวดาส่วนคำว่าหนามแน่นอนมันทิ่มแทงเจ็บปวดเป็นอารมณ์ที่เนกาทีฟซึ่งมันตรงกับเซตติ้งหลักหรือพระเอกของเรื่องก็คือสวนทุเรียนพอรวมกันแล้วยังผมมาสะดุดเลยเฮ้ยหนังอะไรวะวิมานหนามน่าสนใจและในเรื่องสวนทุเรียนของทองคำเนี่ยคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่พี่บอสให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเลือกแม่ฮ่องสอนเพราะ1ทุเรียนปลูกยาก2คือแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นจังหวัดที่เรียกได้ว่ายากจนที่สุดในประเทศไทยผมก็ลองไปเสิร์ชดูมา
เนาะข้อมูลล่าสุดจากสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติผลสำรวจเมื่อปี 67 อันดับ1ก็ยังคงเป็นแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่มีคนจนสูงที่สุดในไทยแล้วก็มีสัดส่วนความยากจนสูงที่สุดด้วยเขาก็จะมีวิธีไครทีเรียวัดอะไรของเขานั่นแหละซึ่งแม่ฮ่องสอนในอนาคตก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะติด1ใน5อันดับแรกของไทยอยู่เรียกได้ว่าเป็นปัญหาเรื้อรังเลยก็ว่าได้ที่นี่ทุเรียนอย่างที่เรารู้กันมันแพงมากทุเรียนเนี่ยพอเอามาปลูกที่แม่ฮ่องสอนมันเลยกลายเป็นความย้อนแยงความคอนทราสต์กันทางอารมณ์ที่แบบสำหรับผมมันค่อนข้างดีบวกกับแม่ฮ่องสอนด้วยลักษณะพื้นที่หรืออากาศอะไรก็แล้วแต่ทุเรียนปลูกได้แต่ยากหน่อยซึ่งการที่ทองคำทำสวนทุเรียนนี้ได้สำเร็จจนถ่ายถอนที่ดินให้คนที่รักได้เนี่ยรวมไปถึงแรงกายแรงใจแรงเงินทุกอย่างที่มันกำลังผลิดอกออกผลให้เขาได้เก็บเกี่ยวเพราะฉะนั้นการเสียสิ่งนี้ไปมันเหมือนเป็นการสูญเสียทุกอย่างที่เขาทุ่มมาทั้งหมดแม้จะเป็นเวลาแค่5 ปีพอเป็นแบบนี้แล้วมันเลยร้ายเป็นแรงผลักดันให้ตัวละครนี้ยอมไม่ได้แล้วก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ทุกอย่างคืนที่เจฟเนี่ยตอนแรกปฏิเสธไปแล้วพอรู้สึกว่าตัวละครทองคำไกลตัวเองมากแต่สุดท้ายก็รับเล่นเรื่องนี้พอรู้สึกถึงความท้าทายในบทที่พี่เจฟให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับก็บอกว่าเวลาจะเข้าแต่ละซีนเขาจะเขียนแบ็กกราวด์ตัวละครเอาไว้พื้นเพเป็นคนที่ไหนเกิดที่ไหนโตมายังไงนิสัยยังไงเจอพี่เสกได้ยังไงผ่านอะไรมาบ้างทุกครั้งเวลาเข้าฉากก็จะเอามาอ่านเพื่อที่จะเข้าใจทองคำให้ได้มากขึ้นและเรื่องนี้แหละที่ทำให้ฉันโดนตกเข้าด้อมพี่เจฟ พี่อิงฟ้ากับบทหมูเอาจริงๆนะดูแรกๆนะฉันเกลียดหมูมากอยากจะจิกหัวมาตบแต่ดูๆไปโอ้ยชีวิตและส่วนตัวผมไม่ได้รู้จักพี่อิงฟ้ามาก่อนแค่เคยเห็นผ่านๆเพราะในโซเชียลท็อปิกเรื่องนางงามมันค่อนข้างไวรัลเนาะยังไงก็ต้องเคยเห็นนะแต่ฉันไม่ใช่สายนี้ไงไม่ได้ดูนางงามตอนแรกก็เห็นผ่านๆไม่ได้รู้จักแต่พอได้ดูพี่ออฟฟอร์ในบทเนี้ยบทหมูเนี่ยแบบเฮ้ยพอสอเก่งมากไม่คิดว่าจะขนาดนี้เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากพาร์ทของนางงามหรือว่าอื่นๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้ดูเนาะแต่บอกตามตรงว่าวิมานหนามทำให้ผมชอบพี่อิงฟ้าขึ้นมาแล้วก็ชอบพี่อิงฟ้าในพาร์ทของการแสดงมากอย่างล่าสุดที่กำลังจะเข้าก็คือเรื่องราคีใช่ไหมไม่พลาดแน่นอนและนี่ตัว Secret ตอนเห็นในตัวอย่างไม่คิดว่าจริงนะจะ impact กับเส้นเรื่องเท่านี้แต่พอได้ดูแล้วแบบพ่อครูโคตรหล่อผิดเรื่องละ คนละเรื่อง ก็น้องเก่งสำหรับผมแสดงได้เป็นธรรมชาติมากถึงมากที่สุดทำให้เห็นนิสัยใจคอของจริงนะได้แบบชัดส่วนหนึ่งอาจจะเพราะบทด้วยซึ่งสีหน้าแววตาการกระทำทุกอย่างมันสมูทมากและจากที่ดูข้อมูลมาเนี่ยน้องเก่งเองก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เหมือนกันเหมือนกับจริงนะเลยเพราะฉะนั้นก็เลยเข้าใจความเป็นจริงนะได้ค่อนข้างดีพี่เต้ยอันนี้ผมรู้จักพี่เต้ยจากเรื่องอีเทียนคำอะจำไม่ได้และชื่อเรื่องอะไรตอนนั้นชอบดูมากเพราะว่ามันด่าแซบดีก็วิมานหนามเนี่ยถึงพี่เต้ยจะออกไม่ได้บ่อยออกไม่เยอะแต่ก็ทำให้เราเชื่อว่าเนี่ยคือเสกคนรักของทองคำทำให้เราเชื่อว่าทั้งคู่รักกันจริงมากแค่ไหนและที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือแม่แสงแม่สีดาพัวพิมลคือด้วยความที่แม่สีดาเคยมีประสบการณ์ร่วมกับตัวละครมาแล้วเรื่องการสูญเสียลูกชายคือพี่ออฟอภิชาติเมื่อปี 49ซึ่งก็เป็นนักแสดงเหมือนกันนะตอนนั้นแม่สีดาก็เลยเข้าถึงตัวละครได้ดีมากแกก็บอกว่าตอนเข้าซีนที่เสกอยู่ในโรงภาพมันสะท้อนถึงตอนที่เสียลูกชายไปและทุกคนก็บอกเหมือนกันว่าแม่เนี่ยแค่นั่งเฉยๆก็ทำให้เชื่อแล้วว่าเนี่ยคือแม่แสงบางซีนไม่ต้องร้องไห้อะไรแต่พอแสดงปุ๊บพี่เจฟร้องออกมาเองซึ่งผมบอกตามตรงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่รู้จักแม่สีดาเลยแกเป็นนักแสดงที่รุ่นเดอะมากไม่เคยดูหนังที่แกแสดงแต่พอดูวิมานหนามแล้วแบบชอบมากคือนอกจากการแสดงแล้วอีกเหตุผลหนึ่งคือแม่สีดาเนี่ยหน้าตาแกคล้ายยายของผม ซึ่งยายผมเสียไปแล้วไงพอเห็นแกในเรื่องมันเลยแบบมันทัดอ่ะมันจริงมากก็เลยอินแล้วก็สงสารแม่แสงในเรื่องยิ่งได้ยินข่าวการเสียชีวิตของแม่สีดาก็เนาะด้วยความที่แกเหมือนยายผมด้วยแหละตอนนั้นเลยรู้สึกใจหายนิดๆอารมณ์เหมือนเพิ่งรู้จักกันแท้ๆอะไรประมาณนั้นก็แม่สีดาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าถ้าได้รางวัลแม่จะภูมิใจมากแล้วก็จะตายตาหลับแล้วก็จะเอาถ้วยรางวัลอันเนี้ยใส่ลงไปด้วยถือแทนดอกไม้ซึ่งแม่สีดาก็ทำสำเร็จได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงแห่งปีจาก Thailand Box Office Award ปี 2024ที่เล่ามาทั้งหมดนักแสดงทุกคนทำถึงจึงมากชอบมากทำให้วิมานหนามกลายเป็นหนึ่งในหนังที่ผมชอบที่สุดของปี 2567 แล้วก็คิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในดวงใจของใครหลายๆคนเช่นกันมาที่พาร์ทของ Storyline ขอ alert ไว้อีกรอบหนึ่งใครยังไม่ได้ดูรีบปิดคลิปผมแล้วก็ไปดูก่อนเพราะว่าอยากให้ดูหนังเต็มๆจริงๆก็วิมานหนามเนี่ยจะเปิดมาด้วยเสกและทองคำที่รักกันมากทั้งคู่ทำสวนทุเรียนด้วยกันมาประมาณ5ปีอดทนทำทุกอย่างมาโดยตลอดทองคำเนี่ยเป็นคนออกเงินส่วนพี่เสกเป็นคนลงแรงแต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็ช่วยดูแลส่วนนี้มาด้วยกันซึ่งทุเรียนก็ยังไม่ผลิดอกออกผลให้ได้เก็บเกี่ยวจนวันหนึ่งที่ดอกของมันเริ่มบานออกเสกกับทองคำก็เลยเอาดอกหญ้าเนี่ยไปปัดถูๆการทำแบบนี้มันคือการปัดดอกทุเรียนเป็นการช่วยผสมเกสรในดอกทำให้ได้ผลผลิตมากขึ้นช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือประมาณ1 ทุ่มถึง4 ทุ่มเพราะเกสรตัวเมีย
ยมันจะขับน้ำหวานออกมาทำให้ติดได้ง่ายขึ้นนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นเสกแล้วก็ทองคำมาปัดดอกตอนมืดๆนั่นเองตอนนี้เป็นเหมือนจุดที่ใกล้จะสำเร็จของทั้งคู่ละเหมือนเป็นการเริ่มต้นที่ฝ่าฟันมาด้วยกันเพราะทองคำเก็บเงินมาตลอดเพื่อที่จะเอาไปถ่ายที่คืนกลับมาเป็นชื่อของพี่เสกและตั้งใจไว้ว่าจะเอาโฉนดใบนั้นมาเป็นเสมือนทะเบียนสมรสของพวกเขาเพราะตอนนั้นกฎหมายสมรสเท่าเทียมยังไม่เกิดขึ้นวันนั้นเองเสกได้เอ่ยปากกับทองคำขอแต่งงานโดยใช้ดอกทุเรียนดอกแรกที่ออกในสวนนี่แหละแน่นอนทองคำตอบตกลงทุกอย่างผ่านไปด้วยดีทั้งคู่ได้ทะเบียนสมรสก็คือโฉนดที่ดินที่ถ่ายคืนมาได้วันนั้นเองหลังจากที่เสกกลับมาจากธุระทั้งคู่ก็วิ่งมากอดกันด้วยความอากาศหนาวเนาะแม่ฮ่องสอนแต่คืนนั้นพี่เสกก็ออกไปปัดดอกเหมือนเดิมทองคำตื่นมาหาไม่เจอก็เลยออกไปดูในสวนก็บอกว่าพอแล้วพี่เดี๋ยวก็มาบ่นปวดคออีกอะแต่เสกก็พยายามต่อบอกว่าเจอดอกบานอีกช่อแล้วจะปัดดอกซึ่งแน่นอนว่าพลาดเสกเนี่ยตกลงมาหัวกระแทกกับกิ่งทุเรียนฟังจากเสียงก็คือมันแรงมากและซีนที่เสกลงมากองกับพื้นเนี่ยนอกจากหัวที่แตกแล้วเราจะเห็นว่าตรงหูเนี่ยมีเลือดไหลออกมาด้วยมันเป็นสัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกว่าสกาวเบสมันแตกฐานกะโหลกมันแตกซึ่งถือว่ารุนแรงและหนังก็ตัดมาเล่าเรื่องของหมูกับแม่แสงที่อยู่บ้านบนดอยหมูเนี่ยกำลังตัดกะหล่ำปีขายส่งให้คนที่มารับแล้วก็บอก30นะพี่ไม่รู้กะหล่ำ30อันหรือว่าทั้งหมดเนี่ย30 บาทคนที่มารับก็คัดเอาไอทีเน่าๆช้ำๆก็โยนทิ้งออกมาโมเห็นแบบนั้นก็เก็บเอามาล้างน้ำมาผัดกินระหว่างนั้นแม่แสงที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกล่างเนี่ยก็นอนอยู่โทรศัพท์เข้าเป็นทองคำที่โทรมาบอกเรื่องเสกเท่านั้นแหละแล้วทั้งคู่ก็พากันเข็นออกไปเร็วอีโหมกูต้องรีบไปเซ็นให้อีเสกมันผ่าตัดโหมก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาเอารถไปทำสวนนะแม่ก็จะกลับก็สายๆเลยคือแม้แต่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์สักคันเนี่ยไม่มีเวลาจะไปไหนก็ต้องพึ่งผู้ใหญ่บ้านโหมกับแม่แสงไม่รู้ทำไงก็เข็นกันออกมาอย่างนี้นี่แหละตอนนั้นมีรถของชาวบ้านขับมาพอดีก็เลยโบกขอใช้รถฝั่งของทองคำก็บอกหมอว่าพอดีแม่กับน้องเพิ่งหารถเครื่องได้กว่าจะลงมาจากดอยเนี่ย3-4 ชั่วโมงเลยครับหมอเราผ่าไปก่อนได้ไหมคุณหมอแล้วแม่ค่อยมาเซ็นทีหลังได้ไหมหมอก็อธิบายเนาะว่าตอนนี้คนไข้มีเลือดออกในสมองไม่มากยังรอได้อยู่ครับเพราะถ้าเราจะผ่าจริงๆเนี่ยมันมีโอกาส50%ถ้าแย่ที่สุดเขาอาจจะกลายเป็นเจ้าชายนิทราได้ทองคำได้ยินแบบนั้นก็สติแตกเป็นใครก็หูดับเนาะก้มลงไปอ้อนวอนให้ผมเซ็นเถอะผมขอร้องคืออยากให้ผ่าเลยไม่อยากรอแต่นั้นก็ทำอะไรไม่ได้เพราะทองคำไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเสกในทางกฎหมายฝั่งหมูกับแม่แสงก็พากันขี่รถเครื่องออกมาสมบุกสมบันมากถนนหนทางก็เป็นโคลนเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็เกิดอุบัติเหตุรถล้มทองคำก็รออยู่ไม่สุขละอยู่ๆพยาบาลตามหมอก็บอกเมื่อกี้ยังสเตเบิลอยู่เลยนี่นะแล้วก็วิ่งไปนั่นหมายความว่าตอนนี้เสกได้เข้าสู่ภาวะวิกฤตไปแล้วแล้วก็ต้องทำการช่วยเหลือโดยด่วนทุกอย่างก็เป็นไปตามสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้เสกนั้นเสียชีวิตโดยที่ทองคำทำอะไรไม่ได้เลยเป็นได้เพียงแค่พยานรู้เห็นเท่านั้นงานศพถูกจัดขึ้นที่บ้านแม่แสงก็ร้องไห้กอดลูกจนการเปิดดูหน้าลูกครั้งสุดท้ายเนี่ยแม่แสงก็บอกชาติหน้าเองไม่ต้องเกิดมาเป็นลูกแม่นะเองจะได้ไม่ลำบากแบบนี้นะเสกอย่างที่ผมบอกเนาะแม่สีดาแกเล่าว่าซีนนี้เนี่ยมันสะท้อนแล้วก็ซ้อนทับกับตอนที่แกเสียพี่ออฟเมื่อหลายปีก่อนมันก็เลยออกมาจริงมากแล้วหมูก็เอื้อมไปถอดแหวนที่อยู่ในนิ้วของเสกมาให้แม่ใส่อันนี้ดอกแรกทองคำก็มองแหวนวงนี้เป็นแหวนที่ทองคำซื้ออารมณ์แหวนคู่ซื้อให้เสกใส่ด้วยกันแล้วเราก็จะเริ่มเห็นความแปลงๆของแม่แสงกับหมูฝั่งทองคำก็ยังทำใจไม่ได้เนาะซึ่งซีนนี้เป็นซีนที่ผมชอบมากทองคำเดินเข้ามาในสวนกอดกิ่งทุเรียนกิ่งหนึ่งเป็นกิ่งที่พี่เสกตกลงมาเสียชีวิตนั่นเองคราบเลือดยังติดอยู่เลยเป็นวิชวลที่มันแบบสื่ออารมณ์ได้ดีมากก็มีวันหนึ่งทองคำเนี่ยพาแม่แสงกับหมูมาโรงพยาบาลเพราะแม่แสงต้องทำกายภาพบำบัดปกติเสกจะพามาแต่ตอนนี้ไม่อยู่ละคนที่พามาก็ต้องเป็นทองคำเขาก็บอกว่าอันนี้เงินเก็บพี่เสกนะแม่ผมถอนมาให้หมดแล้วแม่ก็รับไปเปิดดูแล้วก็คิ้วขมวดไอ้เสกมันมีเงินเก็บแค่10,000เดียวเองเนี่ยเหรอ5 ปีที่ปลูกมามันยังไม่มีรายรับเลยครับแม่แต่แม่ไม่ต้องห่วงนะผมดูแลแม่แน่นอนเดี๋ยวผมจะพาแม่มาโรงพยาบาลแทนพี่เสกเองพอขากลับทองคำก็จะรับไปส่งที่บ้านบนดอยอยู่ๆแม่แสงก็ร้องไห้ขึ้นมาบอกจะอยู่โรงพยาบาลผีไอ้เสกมันอยู่นี่หรือเปล่าทำไมมันไม่มาหาแม่บ้างเลยล่ะแม่อยากอยู่ที่นี่หรือไอ้เสกมันจะอยู่ที่สวนทุเรียนมันแล้วมันอยู่ต้นไหนล่ะแม่อยากไปหามันนะหมูก็บอกว่าแม่จะนอนที่บ้านพี่เสกสักคืนไหมล่ะแล้วก็หันไปหาทองคำได้ไหมแม่เขายังทำใจไม่ได้ทองคำก็เลยรับปากคนดูอย่างเราก็จะเริ่มกินตุหล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะคือยังไม่ทันถึงบ้านเลยหมูก็หันมาถามแล้วไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันจะขายได้ตอนไหนทองคำก็บอกอีก4 เดือนครับเนี่ยผมขายได้ทั้งหมดนี้ก็คืนทุนละส่วนกำไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้แม่ทุกปีเลยพอมาขึ้นบ้านขอตรงนี้นิดนึงส่วนตัวผมชอบซีนนี้มากทั้งหมดขึ้นมาบนบ้านใช่ไหมอยู่ๆมันมีเสียงดังบนหลังคาทองคำก็เลยบอกว่านกมันชอบขโมยกล้วยแล้วก็บินมาทำตกบนหลังคาหมูก็หันไปยิ้มกับแม่แสงโหย
แม่หลังคาเป็นสังกะสีด้วยแม่แสงก็ยิ้มคือแบบมันเห็นได้ถึงความไม่เคยอ่ะมันไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยเศร้านะเว้ย สงสารก็ตอนแรกทองคำเนี่ยให้นอนอีกห้องนึงที่ดูจะเป็นเหมือนห้องเก็บของก็บอกว่าเดี๋ยวจัดของให้เอาที่นอนมาปูแต่หมูก็บอกว่าอยากให้แม่นอนเตียงมีห้องไหนมีเตียงไหมก็มีแค่ห้องทองคำกับพี่เสกนี่แหละแม่ก็เลยไปนอนคิดถึงลูกแล้วก็เริ่มเปิดฉากเลยแม่ปรึกษาหน่อยสิโฉนดที่ดินตรงนี้เนี่ยรวมบ้านแล้วก็สวนทุเรียนไว้ด้วยใช่ไหมหมูก็เสริมวันก่อนที่งานศพอ่ะพี่ไปเจอผู้ใหญ่บ้านแกเตือนมาว่าอะไรที่เป็นชื่อพี่เสกให้รีบเปลี่ยนเป็นชื่อแม่เท่านั้นแหละทองคำรู้ได้ทันทีเลยกูกำลังจะโดนฮุบทุกอย่างไปแน่นอนยายหมูดีใจมากวิ่งไปในสวนคงวางแผนมาแล้วนั่นแหละทองคำก็ไปปรึกษาทนายอาสาทนายก็ยืนยันว่าตามกฎหมายแล้วอ่ะต้องเป็นแม่แสงและหลังจากแม่ตายถ้าแม่ไม่ได้ยกให้ใครที่ดินก็จะตกเป็นของรัฐเพราะแม่ไม่มีญาติไงทองคำก็เฮ้ยพี่เจ้าของตายกฎหมายก็จะยกให้คนอื่นซีซัวได้เลยเหรอแล้วผมที่เป็นเจ้าของร่วมเนี่ยไม่ได้อะไรเลยเนี่ยนะก็เป็นจุดที่ตอกย้ำถึงความไม่เท่าเทียมบางอย่างในสิ่งที่ทองคำควรจะได้รับนะครับและผมก็เชื่อว่าชีวิตจริงเนี่ยณตอนนั้นมีแบบทองคำไม่น้อยทองคำพยายามไปคุยกับแม่แสงว่าจะขอให้เซ็นยกที่ให้ตัวเองผมเป็นคนออกเงินแล้วก็เอาเงินตัวเองอะถ่ายคืนมาจ่ายคนเดียวนะแม่โฉนดที่ดินน่ะบ้านหลังนี้ผมก็ขายบ้านที่เชียงใหม่ออกมาทำแม่แสงแกก็บอกว่าแม่ไม่รู้หรอกว่าเองตกลงยังไงกับไอ้เสกแต่พอมันไปเนี่ยไอ้กฎหมายมันก็บอกว่าต้องกลายเป็นของแม่ก็เชื่ออย่างนั้นทองคำก็ไหว้เลยผมทำสวนที่นี่มา5 ปีนะแม่ผมไม่มีทรัพย์สินอะไรแล้วนะเหลือแค่รถเก่าๆคันเดียวเองแม่เห็นใจผมเถอะเองบอกว่าเองสร้างที่นี่มา5 ปีแต่แม่เนี่ยเลี้ยงไอ้เสกมา30 กว่าปีแล้วมันต้องมาตายแบบเนี้ยชีวิตแม่ไม่เคยได้สบายกับใครเลยแม่ต้องเดินเก็บกะหล่ำปีจนเต็มคันรถทุกวันจนแม่ตกเขาขาเดินไม่ได้อยู่ทุกวันนี้โอ้โหซีนนี้เป็นซีนที่แบบว่ามันทำให้เราเข้าใจในมุมแม่แสงนอกจากมุมทองคำแล้วที่เราเข้าใจอยู่แล้วมันก็ทำให้เราเข้าใจในมุมแม่แสงด้วยว่าทำไมเขาถึงต้องแย่งชิงและต้องการมันมากขนาดนี้ฉันกราบคนคิดบทเลย develop ตัวละครได้แบบมันกลมมากอยู่ๆไปวันนึงหมูก็พาน้องชายมาอยู่ด้วยชื่อจริงนะเป็น first impression กับทองคำที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยความที่ไม่สบอารมณ์กันละทองคำก็เลยปั่นประสาทขนเพื่อนมาทั้งคันรถเลยมาปาร์ตี้กันเสียงดังเปิดเพลงกะเอาให้ประสาทแดกอะซึ่งหมูก็นั่งอยู่นั่นแหละสายตาความอาฆาตแต่ละคนนี่แบบ พอเช้าวันต่อมาหมูกำลังจะพาแม่ไปส่งโรงพยาบาลไปกายภาพแต่ทองคำขนของเต็มรถแล้วบอกขอโทษนะครับแม่ผมเอาพริกกับกล้วยไปส่งก่อนพี่หมูพาแม่ไปตรงถนนใหญ่นะมันจะมีรถเหลืองอยู่แล้วก็ขับรถออกไปคือดูออกว่าจงใจนั่นแหละกลับมาอีกทีค่ำๆเลยแต่ปรากฏว่ามาถึงบ้านล็อกเรียกพี่หมูก็ไม่มีเสียงตอบลงไปดูใต้บ้านเห็นไฟเนี่ยมันเปิดอยู่แสดงว่ายังไม่หลับก็เรียกแต่ก็เงียบจนอีข้างบนเนี่ยปิดไฟใส่เท่านั้นแหละทองคำขึ้นเลยตัดสินใจปีนเข้าทางหน้าต่างเอาของทุกอย่างใส่กระบะหลังรถแล้วก็ถอดประตูบ้านตอนนั้นจิงนะแอบมาขับรถจะออกไปทองคำก็วิ่งตามนี่มันรถกูนี่มันของกูจิงนะก็สวนกลับมาแบบนี้มันเรียกขโมยยายหมูเข้ามาเสริมแม่ให้มึงอยู่เนี่ยก็บุญแค่ไหนละมึงยังไม่น่าเป็นขี้ขโมยกว่าหมูหยิบโทรศัพท์หาตำรวจทองคำไม่ทนแล้วเป็นฉันก็โกรธวิ่งขึ้นไปหาแม่ถอดแหวนออกมาแล้วก็บอกว่าคิดว่าตัวเองลำบากนะมีสิทธิ์ได้ทุกอย่างเหรอกูซื้อมาเงินกูทำไมกูต้องให้มึงอะแม่แสงในส่วนมาเป็นคำที่เจ็บแสบมากที่เราเห็นในตัวอย่างหนังมึงเจาะจมูกเป็นควายอย่างเงี้ยมึงถึงได้พูดอะไรไม่เข้าใจไงตอนดูซีนนี้ฉันแบบกำหมัดมากเกิดการทะเลาะกันจิงนะเข้ามาต่อยจนวันนั้นสรุปที่ทองคำถูกจับไปอยู่สน.เช้ามาก็โดนปล่อยตัวแล้วก็มีรถตัวเองจอดอยู่หน้าสถานีทองคำก็ขับออกไปหาห้องเช่าอยู่ก็คุยกับแม่แท้ๆตัวเองทำไมลูกต้องยอมด้วยแม่ก็บอกว่าชีวิตเราเนี่ยยังมีทางเลือกนะลูกทำไมต้องทำอะไรให้มันลำบากด้วยแต่แน่นอนทองคำไม่ยอมเขาตัดสินใจจะไปทวงทุกอย่างคืนเกิดการฟ้องศาลกันขึ้นสู้กันทางกฎหมายแต่ศาลกลับพิพากษายกฟ้องนั่นทำให้ทองคำตัดสินใจทำตามอีกแผนก็คือการกลับไปที่บ้านหลังนั้นมาขอขมาแม่แสงกับหมูบอกว่าจะขออยู่ที่นี่ช่วยทำสวนทุเรียนแม่แสงก็ยอมบอกไม่ได้ถือสาอะไรหรอกให้ทองคำอยู่ที่นี่ช่วยทำสวนวันนั้นหมูก็บอกว่าแม่ดูไม่ออกหรอว่ามันมาเอาคืนแต่แม่แสงก็ไม่ได้โง่นะครับบอกว่าให้มันสอนได้จริงนะไงให้มันเป็นงานก่อนแล้วค่อยไล่มันไปคืนนั้นทองคำก็ลงไปนอนใต้ถุนบ้านกับจริงนะตอนแรกก็นอนนอกมุ้งแหละแต่ยุงเยอะก็เลยขอเข้าไปนอนในมุ้งด้วยจริงนะก็ยอมสักพักก็หันมาทำเป็นกอดมองตาหวานปิ๊งปิ๊งตายช็อตนี้กูตายทองคำโมโหอารมณ์แบบกูเกลียดพี่มึงอยู่แล้วก็เลยออกไปนอนในรถแทนอีกวันนึงทองคำก็พาแม่แสงเนี่ยไป
ไปทำกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลแล้วก็ตัดสินใจซื้อรถเข็นใหม่ให้แม่คอยดูแลคอยเอาใจก็ฟาดกันไปฟาดกันมาแหละระหว่างหมูกับทองคำส่วนความสัมพันธ์ระหว่างจิงนะเขาก็เริ่มสอนการดูแลสวนทุเรียนคือทองคำเนี่ยรู้แหละว่าจิงนะชอบเลยพยายามเข้าหาพยายามถามเรื่องหมูพยายามยั่วอารมณ์เหมือนหลอกใช้อะแต่จิงนะไม่ยอมบอกทองคำก็เลยไปสืบที่บ้านเก่าที่อยู่บนดอยแล้วก็ไปเจอเข้ากับดอกกระหล่ำนับ10ที่ถูกพันเหมือนดอกไม้เหมือนกับดอกทุเรียนตอนต้นเรื่องที่เสกใช้ขอเขาแต่งงานณจุดนี้เราก็จะได้รู้ว่าความจริงแล้วหมูเนี่ยไม่ใช่น้องสาวที่แม่แสงเก็บมาเลี้ยงแต่เป็นเมียของเสกจิงนะก็บอกว่าเมียผู้ชายมีแรงเขาก็เอาไว้หาเงินส่วนเมียผู้หญิงเนี่ยก็เอาไว้ดูแลแม่เขาคือจริงอะที่ผ่านมาเก็บความลับนี้เอาไว้อยากจะบอกก็อยากแต่อีกใจก็สงสารทองคำเลยโมโหอารมณ์เสียทุกครั้งเวลาที่ทองคำเนี่ยชอบพูดถึงเสกแบบรักนักรักหนาซึ่งคืนนั้นเองด้วยความเสียใจทองคำก็เลยตัดสินใจมีอะไรกับจิงนะแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์กันมีวันหนึ่งทองคำบอกว่าจะขอบวชให้แม่แสงแทนพี่เสกแม่ก็โอเคจิงนะก็ช่วยจิงนะก็พูดกับทองคำว่าจะช่วยดูแลสวนทุเรียนด้วยทองคำสอนได้หมดแล้วจะได้เก็บผลเอาไปขายจะได้เงินก้อนแรกมาประมาณ2 ล้านเพื่อที่จะให้แม่แสงเป็นเหมือนการถ่ายโอนอำนาจมาไว้ที่ตัวเองไกลๆเป็นเครื่องมัดจำว่าแม่แสงจะไม่มีทางไล่เขาออกไปเพราะว่าเขาเนี่ยทำเงินได้ช่วยดูแลสวนได้ทุกปีแล้วก็ยังเพิ่มโอกาสในการเซ็นยกทุกอย่างให้เขาก่อนตายแต่โหมเนี่ยแผนคือต้องทำลายสวนทุเรียนให้ได้ทำให้แม่แสงรู้ว่าทองคำมันทำเงินให้แม่ไม่ได้หรอกต้องไล่มันไปซะมีวันหนึ่งก็ไปคุยกับน้องจริงนะคือเขาไม่เห็นด้วยหรอกกับการกระทำนี้เขาก็ถามว่าไม่สงสารทองคำมันหรอแต่โหมก็บอกว่าเกิดมาเนี่ยกูไม่เคยเห็นใครน่าสงสารเท่ากูอีกแล้วจุดนี้ก็แอบเข้าใจจริงนะอีกฝั่งก็พี่อีกฝั่งก็คนรักอีกมุมก็ความถูกต้องซึ่งตอนนี้เขาเลือกทำตามที่พี่บอกเปิดน้ำมาไว้ทั้งวันทั้งคืนเพื่อให้ต้นทุเรียนตายแต่ใจลึกๆก็ไม่อยากทำหรอกทองคำเป็นพระแล้วมาบิณฑบาตก็สังเกตเห็นความผิดปกติได้คืนนั้นเลยแอบออกมาที่สวนทองคำมาเจอว่าต้นเหตุที่ทำให้สวนทุเรียนพังคือจิงนะแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรจิงนะด้วยความที่ไม่อยากทำอยู่แล้วก็เลยหยุดทองคำเนี่ยตัดสินใจเอาทุเรียนที่ยังพอเหลืออยู่ไปขายแต่ก็อ้อนวอนขอราคาเพิ่มเพื่อที่จะได้ยอดถึง2 ล้านแต่ก็ไม่มีใครซื้อเลยวันต่อมาโหมไปงานทางหมู่บ้านก็ไปเจอกับปลัดคนนึงแล้วก็เริ่มสานสัมพันธ์กันเป็นข้าราชการวันนั้นเองปรากฏว่าพายุเข้าทองคำรีบวิ่งกลับมาที่สวนเพื่อที่จะผูกกิ่งต้นทุเรียนไม่ให้ถูกแรงลมพัดจนลูกหลุดออกมาแต่พอมาถึงก็พบว่าทุเรียนแทบทุกต้นถูกผูกเอาไว้หมดแล้วโดยจริงนะเขาก็ขอโทษและทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกันอีกครั้งตอนนั้นทองคำพยายามหาทางขายทุเรียนให้ได้ก็ใช้ทุกทางโซเชียลมีเดียก็ลงไป TikTok แล้วก็มีคนมาซื้อจริงๆซื้อยกสวนเพราะพายุวันนั้นทำให้ทุเรียนสวนอื่นในภาคเหนือเละไปหมดเลยโหมด้วยความที่แผนล่มก็เลยพาแม่แสงออกไปเที่ยวซีนนี้เป็นอีกซีนที่นะเห็นแล้วสงสารจริงๆคำว่าเที่ยวห้างของโหมก็คือพาไปมินิบิ๊กซีแล้วก็บอกว่าฉันก็อยากพาแม่มาเที่ยวบ้างแม่อยากกินอะไรเนี่ยแม่หยิบได้เลยนะฉันเลี้ยงเองแม่แสงก็ยิ้มแกก็มีความสุขแหละลึกๆก็พากันมานั่งกินขนมปังอยู่หน้าบิ๊กซีโหมก็ถามว่าแล้วแม่จะไล่ทองคำไปเมื่อไหร่แต่แม่แสงบอกว่าเอามันออกแล้วใครจะมาคุยเรื่องเงินให้มึงก็ไม่ได้เรียนหนังสือหนังหามามึงขายแบบมันไม่ได้หรอกเนี่ยนะกูว่าอยู่กันแบบเนี้ยแหละสบายๆเนี่ยดีละโหมได้ยินงั้นก็น่าถอดสีฟังทองคำจริงนะพากันมาเที่ยวแล้วก็ขอพรทองคำบอกว่าขอให้ได้ส่วนคืนส่วนจริงนะเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้จะขออะไรก็เลยขอให้พรของทองคำเป็นจริงพอเดินกันมาอีกจุดนึงจริงนะก็ขอพรอีกขอให้ทองคำกับพี่หมูมีความสุขอยู่ด้วยกันได้ไม่ต้องทะเลาะกันจังหวะนี้เป็นจุดที่ตัวละครทองคำเริ่มที่จะฉุกคิดอะไรบางอย่างได้ทั้งคู่ก็เข้าไปเขียนคำขอในป้ายทองคำก็เขียนว่าขอให้พวกเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็จะมีทองคำจริงนะมีแม่แสงแล้วเขาก็หยุดคิดไปพักหนึ่งจนตัดสินใจได้เขียนชื่อหมูลงไปอย่างที่บอกเนาะจุดนี้เป็นจุดที่สถานการณ์มันผ่อนลงแม่แสงเปิดใจทองคำเปิดใจจริงนะก็อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันได้เป็นครอบครัวเป็นจุดที่พอมาย้อนคิดว่าถ้านี่เป็นชีวิตจริงและเป็นแบบนั้นก็คงมีความสุขกันดีเนาะแต่มันติดอยู่ที่หมูคนเดียวที่ยังทิ้งสิ่งที่ตัวเองยึดถือไม่ได้หมูเนี่ยพาแม่มาอำเภอคือจุดประสงค์ของวันนี้เลยขอให้เซ็นยกทุกอย่างให้แต่แม่ไม่ยอมแล้วก็พากันกลับพอมาถึงบ้านหมูก็ไหว้เลยบอกเกิดมาฉันไม่เคยมีบุญวาสนาเหมือนคนอื่นเขาเลยนะแม่จะแบ่งบุญให้สะพ้ายคนนี้หน่อยได้ไหมเซ็นยกบ้านและที่ดินให้ฉันนะแม่นะฉันถามผู้ใหญ่มาแล้วนะแม่แค่แม่เซ็นชื่อเนี่ยแล้วก็ลงวันที่บอกว่าเซ็นยกทุกอย่างให้ฉันแค่นี้เองแม่แต่แน่นอนแม่แสงไม่ยอมกูเคยบอกแล้วจะให้มึงเป็นสะพ้ายเท่านั้นแหละสติหลุดโหมหลุดไปแล้วบังคับให้แม่เซ็นแต่ก็ไม่สำเร็จก็เลยเข็นแม่แสงไปบนเนินกลางแดดแล้วก็เกิดการทะเลาะกันแม่แสงเนี่ยก็ด่าแล้วก็ไล่มึงไปเลยนะมึงไปเลยไม่มีใครเขาลังมึงไว้หรอกซึ่งจุดนี้เราจะรู้ว่าโหมถูกเสกลังอะไรบางอย่างเอาไว้
ให้อยู่ดูแลแม่ก็เป็นตามที่เรารู้จะจริงนะแหละว่าหมูถูกหลอกจะว่างั้นก็ได้ถูกหลอกให้มาดูแลแม่แสงเป็น10-20 ปีซึ่งซีนนี้เป็นซีนนี้ทุกอย่างระเบิดออกมาหมูเนี่ยจับแม่แสงใส่ตะกร้าใบใหญ่ๆแล้วก็ถีบรถเข็นทิ้งตั้งใจว่าจะออกไปเลยไม่อยู่ละแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแม่แสงเนี่ยลึกๆก็รักหมูนั่นแหละดูแลกันมาขนาดนี้ก็เลยยอมเซ็นยกทุกอย่างให้แล้วก็ตะโกนบอกหมูกูยอมแล้วหมูและจุดนี้เองที่แม่แสงเกิดอุบัติเหตุกลิ้งตกเนินหมูได้ยินก็รีบวิ่งกลับมาเห็นใบเนี้ยแหละกระดาษพินัยกรรมยกที่ดินให้เซ็นชื่อเสร็จสรรเรียบร้อยด้วยความอยากได้เนาะหมูตัดสินใจไม่ช่วยเดินขึ้นไปบนบ้านทำเป็นเหมือนนอนอยู่เสียงแม่แสงก็เรียกหมูช่วยด้วยจนทุกอย่างเงียบไปถึงโทรแจ้งให้มารับศพจากนั้นมาหมูก็แต่งงานแต่งกับอีปลัดเอาเงินก้อนแรกจากการขายทุเรียนของทองคำมาเป็นสินสอดจัดงานใหญ่โตส่วนทองคำกับจริงนะก็แต่งงานเหมือนกันไปแต่งในสวนทุเรียนฝั่งหมูปลัดตัดเค้กแต่งงานฝั่งทองคำจริงนะแกะทุเรียนกินซึ่งคืนนั้นเองทองคำกับจริงนะเนี่ยก็วางแผนไว้แล้วว่าจะเก็บทุเรียนใส่กระบะหลังรถให้ได้มากที่สุดแล้วก็หนีไปด้วยกันแต่ปรากฏว่าหมูมาเจอก่อนกูไม่ให้มึงเอาอะไรไปทั้งนั้นแหละแล้วก็ถีบทุเรียนหล่นน้ำกระจัดกระจายหมดเลยแล้วจุดนี้หนังก็ทำให้เราได้รู้ว่าความจริงอีกอย่างคือวันที่หมูขับรถพาแม่แสงจะไปเซ็นผ่าตัดให้พี่เสกเธอตั้งใจทำรถคว่ำเพื่อที่จะให้เสกตายทองคำรู้อย่างนั้นปีแตกเอามีดไปไล่ตัดทุเรียนในสวนตัดทิ้งให้หมดตอนนี้ทะเลาะกันอีลุงตุงนางมากมีการใช้ความรุนแรงหมูเอาทุเรียนมาทุบปักทองคำก็สวนกลับเอาทุเรียนทุบปักจนหมูเนี่ยสู้ไม่ได้ก็เลยบอกว่ามันไม่เคยรักกูไอ้เสกมันรักมึงเขารักมึงพอใจหรือยังและหนังก็ทำให้เราได้รู้อีกจุดหนึ่งนะครับว่าเสกเนี่ยตอนแรกเลยที่คุยกับหมูไว้ว่าเขาจะหลอกเอาเงินมาให้แม่กับหมูแต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นหมูเองนี่แหละที่โดนหลอกให้อยู่กับแม่มาตลอด20 ปีวันที่เสกตกต้นไม้ตายก่อนหน้านั้นตอนเช้าก็ไปหาหมูมานั่นแหละอารมณ์เหมือนบอกเลิกไปบอกให้หมูตั้งต้นชีวิตใหม่เอาเงินไปให้เนี่ยเงินเก็บที่พี่มีทั้งหมดแล้วก็คุยกับร้านขายกะหล่ำเขาให้หมูไปนั่งเฝ้าแผงเขาได้ไปอยู่กับเขาได้เลยบอกงี้แต่หมูไม่ยอมกูทนมาเป็น10 ปีมึงให้กูแค่นี้เหรอร้องไห้แต่เสกเองก็ต้องทำเพราะว่าเลือกทองคำไปแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้ารั้งอีกคนนึงไว้มันก็จะจมปลักอยู่อย่างเงี้ยแหละอีกไม่รู้กี่ปีเสกก็เลยขับรถออกไปเลยเอาจริงฉันสงสารหมูมากคือรู้แหละว่าสิ่งที่นางทำมันผิดแต่แบบโอ้ยชีวิตก็ทองคำพอรู้เรื่องแล้วได้ยินอย่างนั้นได้สติแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวกูชดใช้แทนให้เสกเองแต่กูจะไปกับน้องมึงจังหวะนั้นอยู่ๆอีประหลาดโผล่มาจากไหนไม่รู้เอาเชือกมารัดคอทองคำอย่างกับคนเมายาจนทองคำเนี่ยเกือบแล้วใกล้ตุยจริงนะมาช่วยไว้ทันเอายาฆ่าแมลงมาฉีดแต่ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นไอ้ประหลาดลุกขึ้นมาแล้วก็เอามีดฟันคอจริงนะตายล้มลงไปเลยไม่ได้บอกลาไม่ได้อะไรเลยตอนดูคือแบบว่าจริงนะฉันก็สุดท้ายแล้วคนที่ได้ทุกอย่างทั้งที่ดินสวนทุเรียนก็คือหมูแต่เธอนั้นไม่เหลือความสุขอะไรในชีวิตเลยส่วนทองคำก็ยอมที่จะทิ้งทุกอย่างกลับออกมาจากวิมานแห่งนี้เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เป็นอันจบวิมานหนามบางคนอาจจะไม่ชอบตอนจบเพราะรู้สึกว่าหนังเล่นง่ายแล้วก็หักดิบไปแต่สำหรับผมชอบนะมันระเบิดลงดีมันแบบอิมแพคตอนดูจบครั้งแรกความรู้สึกคือทั้งเศร้าทั้งสงสารทั้งอึนทั้งดีใจที่ทองคำหลุดออกมาได้แล้วก็หดหู่ที่แบบมีคนตายเพราะเรื่องนี้ไป3 คนทุกอย่างมันผสมปนเปกันไปหมดเลยผมก็เลยให้หนังเรื่องนี้เป็น The Best ของผมในปี 2567ทีนี้มาดูกันหน่อยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้สอนอะไรเราไว้บ้าง อย่างแรกขอย้อนไปต้นเรื่องหน่อยซีนที่ทองคำต้องรอแม่แสงมาเซ็นยินยอมการผ่าตัดจริงๆหมอบอกว่ารอได้อยู่ยัง stable อยู่คือจากที่เราได้ดูจากที่เห็นตรงเนี้ยถ้าเห็นแค่นี้ก็ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยเสกมันสลบสลายขนาดนี้ไม่ใช่แก๊สโก111เลยเหรอ GCS มันเป็น tool เครื่องมือที่เอาไว้ประเมินระดับความรุนแรงของ head injury การบาดเจ็บที่ศีรษะคือเห็นแบบนี้น่าจะรุนแรงอะที่ผมจะบอกคือดูแค่นี้มันดูหนักนะมันดูรอไม่ได้แต่ในหนังเสกอาจจะมี response บางอย่างที่เขาไม่ได้บอกคนดูก็ได้หมอถึงได้บอกว่ารอได้อย่าง stable คือถ้านิ่งสนิทจริงๆ gas go coma score มันจะต่ำเตี้ยเรียดินมากคือรุนแรงอะอย่างน้อยๆเสกต้องใส่ทิวใส่ท่อช่วยหายใจละแต่อันนี้ใส่ mask with bag ออกซิเจนธรรมดาอยู่ซึ่งในหนังคงประเมินได้ว่าไม่เป็นอะไรมากมั้งอันนี้สงสัยเฉยแค่รู้สึกว่ามันค่อนข้างขัดกับคลินิคของเสกนิดนึงแต่ก็ไม่ว่ากันเข้าใจได้ถึงสิ่งที่หนังกำลังจะสื่อเรื่องการเซ็นยินยอมเนี่ยมันจะมีเทอมเรียกว่า informed consent ในความเป็นจริงมันก็จะไม่ได้เฉพาะกรณีแค่ผ่าตัดเนาะจะทำหัตถการทำการรักษาอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความเสี่ยงการแอดมิทเข้าโรงพยาบาลก็ต้อง informed consent เข้าโครงการวิจัยก็ต้อง informed consent เป็นต้นซึ่งในหนังเป็นกรณีของการผ่าตัดแน่นอนผ่าตัดทุกอย่างมีความเสี่ยงมีภาวะแทรกซ้อนที่ต้องเฝ้าระวังและอาจเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นทุกครั้งเราต้องให้ข้อมูลคนไข้ทุกอย่างถ้าเป็นคนไข้ที่มีสติรู้ตัวดีอย่างเราเนี่ยเช่นนอนรอผ่าไส้ติ่งเราก็จะให้ความยินยอมเองได้ก็เซ็นเองได้ปกติแต่ถ้าเป็นแบบเสกแล้วหมดส
ติไม่รับรู้หรือบางเคสมีอาการทางจิตเวชที่ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ก็จะให้อำนาจบุคคลเหล่านี้ให้ความยินยอมแทนก้อนแรกคือทายาทโดยธรรมก็พ่อแม่ลูกพี่น้องร่วมบิดาร่วมมารดาหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาก้อนต่อมาคือสามีหรือภรรยาคนไข้ก้อนที่3คือผู้ปกครองที่ศาลแต่งตั้ง4คือผู้ปกครองดูแลคือผู้ที่ดูแลผู้ป่วยแทนบิดามารดามาช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือตลอดมาข้อที่5คือผู้อนุบาลข้อที่6คือผู้พิทักษ์2อันหลังเนี่ยศาลต้องแต่งตั้งจะเห็นนะครับว่าทองคำไม่ได้มีสเตตัสตรงตามพวกนี้เลยทำให้เขาเซ็นแทนไม่ได้ต้องรอแม่แสงซึ่งมันจะมีข้อ4เนาะที่บอกว่าผู้ปกครองดูแลอันนี้ถึงจะไม่ใช่ญาติก็สามารถเซ็นได้แต่ในทางปฏิบัติมันจะไม่ค่อยมีน้ำหนักอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคอนแทคญาติสายตรงได้เขาก็จะให้ญาติสายตรงเซ็นบางคนอาจจะเกิดคำถามว่าเอ้าแล้วถ้ากำลังจะตายล่ะต้องผ่าตัดทำยังไงถ้าคนไข้อาการไม่ดีต้องผ่าตัดถ้าไม่ผ่าเท่ากับตายอันนี้ต้องผ่าเลยไม่ต้องรอเซ็นเป็นข้อยกเว้นอีกข้อยกเว้นหนึ่งคือผู้ป่วยไม่อยู่ในฐานะที่รับทราบข้อมูลได้เช่นหมดสติแบบเสกนี่แหละบวกกับไม่สามารถติดต่อบุคคลตามก้อนทั้ง6อันเนี้ยที่ผมพูดมาได้เลยอันนี้ก็สามารถทำการผ่าตัดได้แต่ในทางปฏิบัติเนาะไม่สามารถติดต่อบุคคลเกี่ยวข้องได้เนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่1วัน2วัน3วันหรือเท่าไหร่อันนี้ตามประกาศกระทรวงไม่ได้มีบอกเอาไว้ชัดเจนแต่ในความเป็นจริงแล้วคนไข้หมดสติต้องผ่าเราก็แอสซูมได้แหละว่าคลินิคอลไม่ดีหมายถึงอาการหนักเพราะฉะนั้นมันรอนานขนาดนั้นไม่ได้หรอกมันก็จะไปเข้าข้อแรกที่เป็นภาวะฉุกเฉินต้องช่วยก่อนต้องผ่าไปก่อนไม่ต้องรอซึ่งในหนังเขาจะใช้บริบทที่หมอบอกว่ารอได้หมอประเมินแล้วโอเคยังได้อยู่รอแม่มาแล้วกันแต่ทำไมเสกถึงตายบางคนอาจจะไปโทษบุคลากรในหนังย้ำว่าในหนังนะอาจจะคิดว่าเนี่ยประเมินผิดหรือเปล่าหรือยังไงไหนบอกรอได้ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนในทางการแพทย์มันไม่มีอะไร 100% นาทีนี้ประเมินได้แล้วคนไข้สเตเบิลยังไม่น่าเป็นห่วงอีกไม่กี่นาทีต่อมาคนไข้อาจจะสุดลงเลยก็ได้ดิ่งไปเลยก็มีก็จะเห็นได้เนาะว่าพอรู้ว่าคนไข้ดิ่งแล้วเนี่ยหมอรีบเข้าไปช่วยกู้ชีพทันทีเพราะฉะนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอที่ผมจะบอกคือในหนังเนี่ยเล่าถึงในมุมนี้ที่อาการของคนไข้มันสุดได้ทุกขณะแม้จะประเมินแล้วว่ายังโอเคอยู่เพราะฉะนั้นถ้าตอนนั้นมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วทองคำเป็นคู่สมรสแล้วเขาก็จะเซ็นผ่าได้เลยไม่ต้องรอแม่แสงหนังได้ชี้ให้เราเห็นตรงนี้ว่าคนรักของเราอาจจะถูกประเมินว่ายัง stable แต่สักพักก็อาจจะสุดลงก็สามารถเกิดขึ้นได้แบบเสกซึ่งเวลาคนไข้อาการดิ่งลงแบบนี้คือเข้าภาวะวิกฤตโอกาสที่จะเสียก็ต้องบอกเลยว่าแทบจะ 50-50 คือถ้ากฎหมายรองรับแต่แรกเสกอาจจะมีโอกาสรอดมากกว่านี้ใช้คำว่าอาจจะนะเพราะว่าถ้ามามองในอีกมุมตามความเป็นจริงแล้วสมมุติทองคำเซ็นได้มันก็ไม่ใช่ว่าเซ็นปุ๊บเข็นเข้าห้องผ่าได้เลยมันต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมนั่นเตรียมนี่อีกเยอะแยะมากมายบุคลากรอีกแต่แน่นอนเขาเตรียมให้เร็วที่สุดนั่นแหละแต่เสกก็อาจจะอยู่ๆสุดตัวลงแล้วก็มีโอกาสรอดแค่ 50% ได้เหมือนกันและซีนนี้ผมชอบมากมันสื่อถึงประเด็นนี้ได้ชัดมากคือที่ทองคำยืนมองหมอพยาบาลกำลังช่วยชีวิตพิเศษและใบยินยอมในมือมันหล่นแล้วเราก็จะเห็นว่าตามกฎหมายเขามีสิทธิ์เป็นเพียงได้แค่พยานตรงช่องความสัมพันธ์ผู้ป่วยตอนแรกเขียนว่าสามีแต่ก็ขีดค่าทิ้งไปเขียนคำว่าเพื่อนแทนทีนี้สมมุติถ้าเราเป็นทองคำล่ะอยู่กับแฟนอยู่กินกันมา5ปีทำสวนทุเรียนร่วมกันมาเกิดเสียชีวิตและอยู่ๆแม่กับน้องก็มาฮุบเอาทุกอย่างไปแบบนี้เราทำอะไรได้บ้างถ้าเป็นเคสที่จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายจะเรียกทรัพย์สินพวกนี้ว่าสินสมรสมันก็มีกฎหมายรองรับอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสเราจะเรียกว่าเป็นกรรมสิทธิ์รวมคือการถือครองทรัพย์สินร่วมกันของบุคคลทั่วไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1357สรุปสั้นๆคือถ้าพิสูจน์ไม่ได้ว่าตัวเองเป็นเจ้าของสิ่งนั้นสัดส่วนเท่านั้นเท่านี้ศาลก็จะตัดแบ่งไปเลย 50-50 ในกรณีนี้ก็หมายถึงให้แม่แสง50ให้ทองคำ50แต่ถ้าพิสูจน์ได้เท่าไหนก็แบ่งตามนั้นประมาณนั้นทีนี้ไอ้ทรัพย์สินเนี่ยจะแบ่งเป็น2ก้อนแรกคือทรัพย์สินที่ต้องเอามาแบ่งว่าง่ายๆคืออะไรก็แล้วแต่ที่ได้มาจากการซื้อร่วมกันเพื่อเอามาใช้ด้วยกันเช่นอยู่กินด้วยกันมาไม่ได้จดทะเบียนเนาะซื้อบ้านร่วมกันก้อนที่2คือทรัพย์สินที่ไม่ต้องเอามาแบ่งกันคือสินส่วนตัวเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ได้มาก่อนที่จะมาอยู่ด้วยกันทรัพย์สินที่ได้ทางมรดกหรือเป็นของขวัญคือถ้าเรามองแค่ตรงนี้เนี่ยที่ดินของเสกได้มาจากพ่อถึงจะติดจำนองอยู่แต่สรุปง่ายๆว่าที่ดินเนี่ยถือเป็นสินส่วนตัวเป็นทรัพย์ที่ไม่ต้องเอามาแบ่งคือไม่ว่าจะจดทะเบียนหรือไม่จดทองคำก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ส่วนแบ่งนี้ตามกฎหมายเพราะฉะนั้นก็จะตกไปอยู่ในชื่อแม่แสงทายาทโดยธรรมเอาแล้วงี้ทองคำต่อสู้ยังไงสิ่งที่ทองคำจะทำได้ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อให้ได้ที่ดินมา 100% แต่จะเป็นการต่อสู้เพื่อให้ได้ส่วนแบ่งในที่นี้อาจจะเป็นที่ดินหรือจะเป็นจำนวนเงินก็แล้วแต่ศาลตัดสินแล้วแต่วิธีแบ่งของเขาไปแล้วมันก็จะมีเรื่องการใช้หนี้ไถ่ที่ติดจำนองแล้วก็การทำสวนทุเรียนอีกตลอด5ปีของทองคำเนี่ยบอกว่าเป็นคนออกเงินเองทั้งหมดซึ่งก็ต้องมีหลักฐานทางการเงินที่แน่นมากๆเช่นถ้าทองคำโอนเงินให้เสกเอาให้เสกเนี่ยไปจ่ายหนี้ไปจ่ายค่าลงทุนแบบนี้อาจจะถูกตีความว่าเป็น
เป็นการให้โดยเสน่หาก็จะถือว่าไม่ใช่กรรมสิทธิ์รวมอีกอะไรแบบเนี้ยพยานบุคคลนี้ก็สามารถเอามายืนยันได้ว่าทองคำกับเสกทำสวนทุเรียนลงทุนด้วยกันมา5 ปีบนที่ดินผืนนี้จริงๆคือหลักฐานต้องแน่นสุดๆโดยเฉพาะหลักฐานทางการเงินซึ่งอีกข้อหนึ่งที่หนักสำหรับทองคำผมมองว่าตามหลักกฎหมายแล้วผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นต้องนำสืบเองหมายความว่าอะไรหมายความว่าทองคำต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์เองทั้งหมดจะหาด้วยวิธีใดติดต่อใครอะไรยังไงต้องทำเองทั้งหมดซีนนี้ที่ขึ้นศาลเนี่ยก็เป็นเรื่องกรรมสิทธิ์รวมนี่แหละซึ่งศาลพิพากษายกฟ้องน่าจะเพราะว่าหลักฐานฝั่งทองคำไม่ได้มีน้ำหนักและแน่นหนามากพอเพราะฉะนั้นทางออกที่เซฟที่สุดของทองคำคือข้อแรกเสกเนี่ยต้องแบ่งกรรมสิทธิ์ร่วมกันคือเพิ่มชื่อทองคำเข้าไปในโฉนดพูดง่ายๆคือเป็นเจ้าของร่วมมาแหละถ้าเราลองมามองมุมของการเพิ่มชื่อในโฉนดถ้าคนที่เพิ่มชื่อเข้าไปเป็นคู่สมรสตามกฎหมายอันนี้จะเสียค่าธรรมเนียมแค่ 0.5% ของราคาประเมินที่ดินแต่กรณีทองคำไม่ได้จดทะเบียนถือเป็นคนนอกตอนนั้นจดทะเบียนไม่ได้ด้วยเนาะจะเสียแพงกว่าที่ 2% แค่เรื่องค่าธรรมเนียมก็ถือว่าเยอะอยู่นะแล้วก็ชี้ให้เห็นเลยว่าเนี่ยเสียสิทธิ์แล้วทั้งที่เป็นคู่รักกันอยู่ด้วยกันมาตั้งนานนอกจากแบ่งกรรมสิทธิ์แล้วอีกเวนึงคือพี่เสกเนี่ยเขาต้องเขียนพินัยกรรมยกให้ทองคำพินัยกรรมหมายความว่าเสกตายปุ๊บอีกคนถึงจะได้รับซึ่งทั้ง2ทางนี้เป็นอะไรที่เซฟที่สุดสำหรับทองคำแล้วแต่เสกดันมาตายซะก่อนแล้วมันจะมีซีนหนึ่งท้ายเรื่องที่หมูเนี่ยอ้อนวอนขอให้แม่แสงเซ็นยกบ้านให้ฉันถามผู้ใหญ่แล้วแม่เขาบอกว่าให้แม่นะเซ็นชื่อแม่แล้วก็ลงวันที่บอกว่าเซ็นยกให้ฉันแค่นี้เลยแม่แล้วก็หยิบกระดาษเล็กๆมากับปากกาตอนผมดูเนี่ยสงสัยเหมือนกันว่าไอ้กระดาษแผ่นเล็กๆเนี่ยมันเอาไปใช้ได้จริงเหรอจนหาข้อมูลมาก็ปรากฏว่ามันดูเขาน่าจะใช้ได้อันนี้ผมไม่ชัวร์นะแต่ข้อมูลที่หามาเนี่ยมันค่อนข้างตรงคอนดิชันซึ่งถ้าใครมีความรู้เรื่องกฎหมายด้านนี้คอมเมนต์แชร์กันได้นะครับเอามาดูพินัยกรรมก่อนมันจะมีหลายแบบแต่จะมีอันนึงเรียกว่าพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับ Holograph View พินัยกรรมแบบนี้คนที่ทำจะต้องเขียนเองด้วยลายมือทั้งหมดต้องระบุวันที่เดือนปีแล้วก็ลงชื่อกำกับในเคสปกติเวลาคนตายทุกอย่างตกเป็นของทายาทโดยธรรมถ้าคนนั้นไม่ได้เขียนพินัยกรรมไว้นี่คือกรณีของเสกที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเขียนเอาไว้ก็จะตกเป็นของผู้รับมรดกที่ระบุเอาไว้ในพินัยกรรมอันนี้เป็นกรณีของหมูตอนท้ายเรื่องซึ่งกระดาษแผ่นเล็กนี้ผมก็มองว่าน่าจะเป็นพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับและถ้าในกรณีญาติไม่มีแล้วพินัยกรรมไม่มีสิ่งนั้นก็จะตกเป็นของรัฐเหมือนที่เราได้ยินในภาพยนตร์ทีนี้พินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับเนี่ยถ้าจะให้องค์ประกอบครบมันจะมีวันเดือนปีที่เขียนมีชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประชาชนที่อยู่แล้วก็ระบุว่ายกอะไรให้ใครคนที่ให้ในชื่อนามสกุลอะไรเลขที่บัตรประชาชนอะไรระบุไปเลยแล้วก็ลงชื่อกำกับท้ายพินัยกรรมคือพอเอามาเทียบในกระดาษแผ่นเล็กๆนี้แล้วถือว่าองค์ประกอบก็ค่อนข้างครบอยู่นะแต่ขาดก็แค่ที่อยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้เขียนเลขที่บัตรประชาชนซึ่งผมมองว่าศาลท่านคงรับฟังอันนี้มองในแง่แค่ตัวเอกสารพินัยกรรมนะไม่ได้มองถึงความมีพิรุธอื่นใดคือเวลาคนทำพินัยกรรมตายผู้รับมรดกเขาต้องไปยื่นขอต่อศาลให้เป็นผู้จัดการมรดกแล้วค่อยดำเนินเรื่องอื่นๆต่อเพราะฉะนั้นการเขียนในพินัยกรรมด้วยว่าคนนี้เป็นผู้จัดการมรดกก็ถือเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่เป็นเรื่องดีเพราะศาลก็จะแต่งตั้งได้ง่ายขึ้นถ้าเราจะเขียนพินัยกรรมเนาะเอาให้ละเอียดที่สุดระบุให้ชัดให้ใครอะไรยังไงเลขบัตรประชาชนนู่นนี่นั่นและอันโฮโลกราฟวิวตามกฎหมายไม่จำเป็นต้องมีพยานรู้เห็นเซ็นรับรองคือหมูเนี่ยถ้าเอากระดาษแผ่นนี้ไปยื่นเป็นผู้จัดการมรดกต่อศาลและดำเนินการต่อแต่ปรากฏว่ามีคนโต้แย้งว่าเนี่ยไม่ใช่ลายมือแม่แสงเขาก็จะมีการตรวจสอบพิสูจน์ลายมือกันไปแต่ในเรื่องเรารู้อยู่แล้วนะว่าหมูเนี่ยไม่ได้ช่วยแม่แสงแม่ก็เลยเสียชีวิตถ้าตำรวจสรุปเป็นอุบัติเหตุอัยการไม่ได้ยื่นฟ้องต่อศาลหรือโต้แย้งอะไรหมูก็จะแบบในหนังเลยได้ทุกอย่างแต่ถ้าอยู่ๆตำรวจเจออะไรแปลกๆทองคำเนี่ยไปให้การว่ามันมีอะไรแปลกๆไม่ชอบมาพากลไม่เชื่อว่าแม่แสงเกิดอุบัติเหตุไม่เชื่อว่าแม่แสงเป็นคนเขียนก็อาจจะโดนสืบต่อได้หาพยานหลักฐานการกระทำผิดและถ้ามันมีก็จะนำไปสู่การฟ้องศาลตัดสินโทษได้ซึ่งถ้าถึงจุดนั้นก็จะถือว่าพินัยกรรมฉบับนี้เป็นโมฆะและทุกอย่างก็จะตกเป็นของรัฐอีกประเด็นที่เห็นได้ชัดก็คือความไม่เท่าเทียมความเหลื่อมล้ำของคนในสังคมแต่ในหนังเนี่ยเขาเจาะไปเลยว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หรือกลุ่มคนชายขอบที่รัฐสวัสดิการไปไม่ถึงหมูกับแม่แสงสะท้อนภาพนี้ได้ชัดมากแล้วก็น่าสงสารมากๆแม่แสงเก็บกะหล่ำคือไม่รู้ทำมาตั้งแต่เกิดหรือว่ายังไงแต่คิดว่าน่าจะทำตั้งแต่เด็กจนมีพี่เสกมีลูกตัวเองก็เก็บกะหล่ำไปจนตกเข่าพิการจนตอนนี้ก็ยังขายกะหล่ำอยู่ซึ่งหมูก็ได้ทำหน้าที่นี้แทนความเป็นอยู่ก็แบบตามที่เราเห็นเลยอาหารการกินเอากะหล่ำแฉะๆเน่าๆมาล้างเอาที่เขาไม่เอาเนี่ยแล้วก็มาผัดเนื้อสัตว์แทบไม่เคยได้สัมผัสบ้านก็ห่างไกลถนนหนทางไม่ต้องพูดถึงจะไปไหนทีก็ต้องพึ่งรถผู้ใหญ่บ้านจะพาแม่แสงไปหาหมอมาโรงพยาบาลทีก็คือลงจากดอย3 ชั่วโมงแกดูแต่ละอย่างและกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมักจะเป็นสับเซตของกลุ่มคนชายขอบซึ่งสิ่งที่มีเหมือนกันคือความไม่เท่าเทียมของรัฐสวัสดิการความเป็นอยู่และสิ่งต่างๆที่เขาได้รับอีกอย่างหนึ่งคือคนกลุ่มนี้เนี่ยมักจะมีวัฒนธรรมมีภาษาเป็นของตัวเองคือแทบจะแย
กตัวออกจากสังคมปกติเลยและจากที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปนะครับว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ยังคงติดอันดับจังหวัดที่จนที่สุดในประเทศไทยเสมอมาปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความจนเป็นปัญหาเรื้อรังที่ทำให้คนกลุ่มนี้ไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ไหนจะเรื่องอื่นๆอีกในเชิงกฎหมายสาธารณสุขที่ไม่ได้ครอบคลุมแล้วก็ทั่วถึงทั้งหมดการเมืองการปกครองแทบไม่ต้องพูดถึงกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมักจะโดนกระทำต่างๆเช่นการทำร้ายร่างกายการอุ้มหายการทารุณกรรมการถูกชี้ให้เป็นแพร่ระบาดแล้วก็อีกอื่นๆเยอะแยะมากมายนี่คือตัวอย่างหนึ่งของความไม่เท่าเทียมที่เกิดขึ้นในสังคมอันนี้พูดในมุมของกลุ่มชาติพันธุ์เนาะซึ่งเป็นตัวละครหลักในหนังแต่ไม่ได้หมายความว่าในสังคมไทยเราที่อื่นในเมืองหรือว่าชนบทจะไม่มีสิ่งเหล่านี้อีกอย่างที่อยากชวนดูคือหมูเนี่ยความต้องการสูงสุดคือการยกระดับชีวิตตัวเองให้สมกับ10ปี20ปีที่เสียไปซีนนี้ที่บอกว่าฉันจะไปทำงานที่กรุงเทพก็ลูกแม่ไม่ใช่เหรอที่รั้งเอาไว้สิ่งที่หมูพูดเนี่ยสะท้อนประเด็นหนึ่งคือความเจริญหนทางตัวเลือกหรือว่าโอกาสต่างๆมันกระจุกตัวอยู่แค่ในกรุงเทพแค่ในเมืองหลวงและปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกวันนี้มันก็ยังคงเป็นแบบนั้นคนต่างจังหวัดที่ต้องการเงินมากขึ้นก็ต้องมาในกรุงเทพมาทำงานในกรุงเทพและถ้าให้พูดในบริบทของแม่ฮ่องสอนส่วนใหญ่กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยจะอยู่บนพื้นที่สูงเนาะเหมือนในเรื่องเลยและมักจะเผชิญกับปัญหาการตีตาจากคนในสังคมถูกแปะป้ายว่าต่างด้าวมั่งพวกเผาป่ามั่งตัดไม้ทำลายป่ามั่งซึ่งปัญหาที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ก็รวมอยู่ในนั้นเช่นกันเมื่อสักปี53มั้งเขามีมติครม.เป็นแนวทางการแก้ปัญหาของรัฐว่าด้วยแนวนโยบายแล้วก็หลักปฏิบัติในการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงแต่จนทุกวันนี้เป็น10 กว่าปีแล้วเนี่ยปัญหาเหล่านั้นก็ยังคงอยู่อีกอย่างหนึ่งคือกลุ่มชาติพันธุ์อันนี้พูดถึงแค่ที่แม่ฮ่องสอนมีทั้งที่มีสัญชาติไทยและไม่มีสัญชาตินั่นหมายความว่าสิทธิพื้นฐานของคนที่ไม่มีสัญชาติเขาจะไม่ได้รับเท่าคนที่มีสัญชาติไทยทั่วไปแล้วถ้ามามองแค่ระยะทางสถานที่จะไปนู่นไปนี่ทีโคตรไกลเลยซึ่งมันก็จะไปผนวกกับประวัติศาสตร์ไทยในเชิงการเมืองกับปกครองอีกถ้าย้อนไปในอดีตอย่างที่เรารู้กันสมัยนู้นเนี่ยรัฐไทยจะกลัวการยึดครองจากคอมมิวนิสต์มากขนาดไหนและคอมมิวนิสต์สมัยนั้นมักจะมีฐานที่ตั้งอยู่ในเขตป่าบนเขาเพราะฉะนั้นเขตภูเขาทั้งหมดของประเทศจะถูกมองว่าเป็นเขตจัดตั้งพรรคคอมมิวนิสต์รัฐก็จะออกกฎหมายต่างๆมาควบคุมทุกอย่างเช่นห้ามออกโฉนดบนเขตภูเขาประกาศเขตพื้นที่เป็นเขตป่าสงวนหรือเป็นอุทยานแห่งชาติเป็นต้นซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่แถบพื้นที่สูงเหล่านี้ก็มักจะโดนเหมารวมแล้วก็ถูกตีตาว่าเป็นภัยความมั่นคงไปด้วยโดยปริยายถึงตอนนี้ทุกอย่างจะคลี่คลายลงเริ่มดีขึ้นผมมองว่ามันก็ดีมากขึ้นแล้วนะแต่ความเหลื่อมล้ำและความไม่เท่าเทียมนั้นก็ยังคงอยู่คือประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างเซนซิทีฟละเอียดอ่อนแล้วก็มีหลายมิติเชิงโครงสร้างที่มันซับซ้อนกันแต่ผมอยากจะพูดถึงให้ทุกคนรู้ว่าเอาแค่ความไม่เท่าเทียมความเหลื่อมล้ำเนี่ยแค่ในพื้นที่ปกติเราเห็นกันในสังคมมากมายอยู่แล้วแต่กับกลุ่มชาติพันธุ์พื้นที่ห่างไกลชนบทต้องบวกเข้าไปอีกมากมายหลายแง่มุมก็ถ้าใครอยากเรียนรู้ปัญหาสังคมเพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านนี้ลองเซิร์ชไปดูกันได้นะครับหลายอย่างหลายๆคนอาจจะมองว่าไกลตัวคือถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวเองเราคงไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกพวกเขาเหล่านั้นหรอกทีนี้มาฝั่งประเพณีวัฒนธรรมกันบ้างเราจะเห็นนะครับความโลคอลของสิ่งเหล่านี้มีบ่อยมากในภาพยนตร์เรื่องนี้มาเริ่มที่สิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนหลังจากที่เสกขอทองคำแต่งงานทั้งคู่ก็ขับรถไปถ่ายโฉนดคืนเราจะเห็นว่ามีผ้าขาวม้าสีฟ้ากับสีแดงผูกหน้ารถเป็นแบบเหมือนโบเลยซึ่งการแต่งรถคู่สมรสการผูกโบแบบนี้ก็มีให้เห็นทั่วไปเอาจริงๆประเด็นนี้ไม่ใช่โลคอลแต่มันเป็นการแสดงถึงความยินดีแสดงถึงการเริ่มต้นชีวิตคู่ประกาศให้โลกรู้ว่าเนี่ยแต่งงานกันแล้วนะมันจะมีอีกอันนึงทุกคนน่าจะเคยเห็นคือผูกกระป๋องไว้ท้ายรถตามหนังต่างประเทศแล้วคู่สมรสเขาก็จะขับออกไปที่ต่างประเทศเนี่ยแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของพิธีเลยผูกกระป๋องแบบนี้การผูกกระป๋องแบบนี้เพื่อให้ทุกคนเป็นสักขีพยานไม่ว่าจะเป็นคนที่มาร่วมงานหรือเวลาขับรถออกไปแล้วคนอื่นในบ้านที่รถผ่านไปก็จะได้ยินเสียงดังก็จะออกมาดูก็รู้แล้วอ๋อแต่งงานกันนะเป็นสักขีพยานอีกทีนึงแล้วก็ในทางความเชื่อเขาจะเชื่อว่าเสียงดังจากกระป๋องเนี่ยมันจะดังไปถึงสวงสวรรค์เหล่าทวยเทพบนนั้นก็จะยินดีอวยพรให้พรคู่สมรสนั่นเองส่วนซีนนี้เราจะเห็นทองคำเอาเครื่องสักการะมาให้แม่แสงแล้วก็บอกผมมากั่นตอนะแม่กั่นตอเนี่ยคือการขอขมาในกลุ่มชาติพันธุ์เช่นไทยใหญ่เขาจะทำกันเป็นแบบประเพณีเลยส่วนใหญ่จะทำช่วงสงกรานต์อย่างล่าสุดปี68ก็มีพิธีกั่นตอและขอพรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนื่องในประเพณีสงกรานต์อยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์เขาก็จะกั่นตอผู้เฒ่าผู้แก่เป็นประเพณีอยู่แล้วในชุมชนเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวถือโอกาสขอสุมาลาโทษหากได้ล่วงเกินอะไรไปจริงๆกั่นตอเนี่ยมีหลายแบบมันจะมีอันนึงเรียกว่ากั่นตอหลงคือการขอขมาพระสงฆ์ประเพณีกั่นตอเนี่ยที่จัดแบบงานใหญ่ๆส่วนมากจะจัดช่วงเมษากับตุลาอีกสิ่งที่เราเห็นได้ชัดคือการบวชของทองคำอันนี้เราจะเรียกว่าปอยสั่งลองหรือการบวชลูกแก้วเป็นประเพณีของคนไต้หรือไทยใหญ่
คำว่าปอยเนี่ยแปลว่างานบุญส่างหมายถึงผู้บวชเป็นสามเณรลองแปลว่ารัชทายาทถ้าคนโตบวชเป็นพระก็จะเรียกว่าจองลองงานเขาก็จะจัดประมาณ 3-5 วันใหญ่โตเลยแล้วก็ถือว่าผู้บวชเนี่ยเป็นนอนเนื้อกษัตริย์จะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแต่งหน้ามีเครื่องประดับแบบสมเกียรติมีมงกุฎแล้วเขาก็จะมีพี่เลี้ยงเรียกว่าตะแปสั่งลองคอยดูแลตั้งแต่อาบน้ำแต่งตัวทานข้าวหลับนอนดูแลความปลอดภัยตลอด 3-5 วันที่จัดงานแล้วก็จะให้ขี่คอไปในที่ต่างๆคือจะไม่ให้เท้าแตะพื้นดินคอยกางร่มบังแดดให้เสมือนเป็นกษัตริย์ซึ่งขบวนแห่ในเรื่องที่แห่ที่วัดเนี่ยจะเป็นการจัดงานประมาณวันที่2เขาก็จะมีขบวนแบบนี้นั่นแหละสนุกสนานร่วมบุญกันพอไปถึงวัดก็จะมีการเลี้ยงอาหารผู้มาร่วมขบวนแห่ก็ถือเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาเป็น100 ปีของชาวไทยใหญ่ที่สวยงามแล้วก็แปลกตาสำหรับภาคกลางอย่างเราๆเนาะแต่สวยจริงผมชอบบรรยากาศมากเท่าที่ผมเล่าให้ฟังพิธีนี้อารมณ์มันก็จะอบอวลไปด้วยความสนุกสนานความสุขและผมก็คิดว่าแม่แสงเองก็คงมีความสุขไม่น้อยถึงนี้จะไม่ใช่พี่เสกลูกแท้ๆแต่ตอนเสกมีชีวิตผมก็คิดว่าเสกคงไม่ได้บวชให้แม่แบบนี้เพราะเป็นพิธีที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ใช้เงินเยอะในความเป็นจริงจะมีการบวชอีกแบบที่ง่ายๆไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องเสียเงินมากแต่ในความเชื่อเนาะยิ่งแม่แสงด้วยแล้วแกก็คงอยากร่วมพิธีปอยสั่งร้องมากกว่านี่ยิ้มแก้มปริเลยลึกๆก็คงดีใจแหละและซีนนี้ผมชอบมากคือมันสวยมากที่เดินบนสะพานเนี่ยโลเคชั่นนี้คือสะพานไม้ซูตองเป้อยู่ที่วัดภูสัมมนารามบ้านกรุงไม้สักจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกคนลองไปตามรอยกันได้ไปเขียนป้ายอธิษฐานกันได้และแล้วก็มาถึงพาร์ทที่ไม่พูดถึงไม่ได้กับคาแรคเตอร์ขอเริ่มที่เสกถึงจะออกน้อยแต่ Impact เป็นเหมือนสาเหตุต้นตอเรื่องทั้งหมดเลยก็ว่าได้เริ่มตั้งแต่แม่แสงที่เก็บกะหล่ำปีเลี้ยงลูกจนเกิดอุบัติเหตุตกเขาพิการจะว่าเสกเป็นต้นเหตุเรื่องนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นการโบยเด็กที่เกิดมาไปหน่อยเอาเป็นว่าเป็นปัจจัยหนึ่งแล้วกันที่ทำให้แม่แสงต้องเก็บกะหล่ำขายเป็นคันรถจนเกิดอุบัติเหตุหมูเนี่ยอันนี้ถามว่าเขารักหมูตั้งแต่แรกไหมผมมองว่าตอนแรกอาจจะรักก็ได้แต่อยู่ไปอยู่มาก็คงรู้ตัวแหละว่าไม่ได้รักด้วยความอะไรบางอย่างจะความเห็นแก่ตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ล้างหมูไว้ให้อยู่ดูแลแม่มา20 ปีอีกอย่างหนึ่งคือเสกบอกหมูว่าจะหลอกใช้ทองคำเอาเงินมาให้เรากับแม่แต่ทำไป5 ปีเกิดรักจริงๆขึ้นมาหรือจะมองว่ารักตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ไม่ผิดแต่ไปบอกหมูแบบนั้นอาจจะเพราะว่าไม่กล้าบอกความจริงที่ตัวเองไม่ได้รักหมูแล้วก็ไม่กล้าบอกให้หมูไปเริ่มต้นใหม่ซึ่งวันที่เกิดอุบัติเหตุก็เป็นวันเดียวกันกับที่เขาได้โฉนดคืนมาเพราะทองคำเลยทำให้เขาต้องตัดสินใจรวบรวมความกล้าทั้งหมดบอกหมูให้ออกไปเริ่มต้นชีวิตจะพูดว่าบอกเลิกก็ได้จะเห็นนะครับว่าเสกเนี่ยเป็นเหมือนบ่วงที่คล้องทุกคนเอาไว้โยงใยทุกคนไว้ด้วยกันถ้าอิงจากความคิดของจริงนะคือเสกหลอกหมูให้ดูแลแม่หลอกทองคำไว้ปั๊มเงินแต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่ดีไปซะหมดเพราะตอนท้ายก็พยายามที่จะแก้ไขให้มันถูกต้องเนาะตัดสินใจเลือกทองคำแล้วก็ปล่อยหมูไปถึงความจริงมันจะดูโหดร้ายกับอีกคนแล้วมันก็ไม่ทันการแล้วก็ตามบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่เพิ่มชื่อทองคำในโฉนดตั้งแต่แรกหรือว่าเขียนพินัยกรรมมาไว้การเพิ่มชื่อในโฉนดจริงๆมันก็ทำได้ตั้งแต่ตอนติดจำนองแต่อาจจะยุ่งยากหน่อยใช้เวลาหน่อยผมก็มองว่าที่เสกยังไม่ได้จัดการอะไรตอนแรกอาจจะยังไม่มั่นใจว่าทองคำเนี่ยจะรักเขาจริงๆหรือเขาเองจะรักทองคำจริงๆไหมแต่ตอนที่นั่งดูสวนพูดถึงโฉนดการถ่ายคืนให้เสกวันที่ไปเอาโฉนดเขาถึงได้มั่นใจว่าจะเลือกทุกอย่างในวันนั้นซึ่งอย่างที่บอกยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเสียชีวิตก่อนก็เป็นคาแรคเตอร์นึงที่สอนเราเหมือนกันนะว่าการจะทำอะไรเพื่อคนที่รักเนี่ยอย่ารอจนมันผ่านเลยไปขนาดนี้ไม่งั้นก็คงไม่มีโอกาสได้หยิบยื่นสิ่งดีๆที่กฎหมายไม่สามารถหยิบยื่นให้ได้แบบเสกและถ้ามามองถึงชื่อเรื่องวิมานหนามในช่วงแรกที่เสกยังไม่มั่นใจอะไรยังใช้หมูดูแลแม่ยังใช้ทองคำปั๊มเงินไถ่โฉนดนี่ก็ถือเป็นวิมานของเขาที่สร้างขึ้นมาบนหลังของ2 ชีวิตนี้ในขณะเดียวกันมันก็เป็นหนามคอยทิ่มแทงใจเขามาตลอดถ้ามองในเชิงความเชื่อก็คงเป็นเวรกรรมแหละในสิ่งที่เขาทำกลายเป็นความทุกข์ในใจเสมอและสุดท้ายก็ตายเพราะสิ่งที่ตัวเองสร้างมาถึงทองคำตอนแรกที่ยังไม่ได้ดูเนาะแค่ดูตัวอย่างผมก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่น่าสงสารมากที่สุดแต่พอดูหนังเต็มแล้วเฮ้ยมันมีน่าสงสารกว่านี้ แต่แน่นอนว่าทองคำเนี่ยถือเป็นคนหนึ่งที่ควรได้อะไรมาบ้างไม่ใช่โดนเฉดหัวส่งไล่ออกมาแบบนี้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นคลิปแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่จนที่สุดในประเทศการปลูกทุเรียนก็ปลูกยากคือมันยิ่งทวีความยากเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้การที่ทองคำทำสวนทุเรียนได้สำเร็จจนผลิดอกออกผลมันdriveมันขับเคลื่อนตัวละครได้ดีมากๆคือเข้าใจเลยว่าถ้าโดนแย่งไปเนี่ยมันต้องแย่งคืนอ่ะจะปล่อยไม่ได้ไหนจะเจอศาลตอกหน้าอีกยกฟ้องแล้วหมูก็บอกว่าขอบคุณศาลนะจ๊ะที่ทำให้รู้ว่าความยุติธรรมมีจริงตอนนั้นกูดูกูแบบยี่หมูลมออกหูมากถ้าฉันเป็นทองคำฉันก็ต้องทำทุกอย่างแหละต้องแย่งคืนอ่ะอารมณ์เหมือนปะทะอะไรก็ต้องยอมแลกหมดแต่มันจะมี2 จุดที่ทองคำเริ่มปล่อยวางจุดแรกเป็นเพราะจริงนะที่อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเข้ากันได้เขาถึงเริ่มเปิดใจเขียนชื่อหมูลงไปในคำขอพรจุดที่2คือตอนที่แม่แสงตายที่หมูยืนเผาของแม่แสงอยู่แน่นอน
อนเขารู้อยู่แก่ใจว่าโหมเนี่ยเป็นต้นเหตุและสายตาทองคำแบบนี่มันบ้าไปแล้วอารมณ์ประมาณว่าตกใจกับความบิดเบี้ยวของโหมคงไม่คิดว่านางจะทำถึงขนาดนี้แต่สายตาโหมที่มองกลับมาเป็นไงกูชนะมึงแล้วไงคาแรคเตอร์ของทองคำเนี่ยถ้าเรามองแค่ภายนอกจะมีความเป็นเอกลักษณ์มีความเป็นตัวเองสูงมากทั้งการแต่งตัวเสื้อผ้าเครื่องประดับเจาะจมูกทรงผมส่วนทางกับค่านิยมแถบนั้นเลยที่จะเรียกว่าเป็นชนบทก็ไม่ผิดเสมือนเป็นการใช้ร่างกายเป็นกระบอกเสียงว่านี่แหละตัวตนของฉันเป็นการยอมรับตัวเองที่ถึงแม้สังคมบางส่วนจะไม่ยอมรับเขาก็ตามความสัมพันธ์ระหว่างเขากับจริงนะตอนแรกก็คงอยากจะแค่หลอกใช้แหละเพื่อทำลายโหมเพื่อให้ตัวเองมีแต้มต่อแต่ไปมาก็รู้สึกดีจุดที่เริ่มรักเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นตอนที่ทองคำรีบกลับมาเพื่อโยงกิ่งทุเรียนตอนพายุเข้าแต่พอมาถึงก็เห็นจริงนะโยงไปก่อนแล้วแทบจะทั้งสวนถึงจริงนะจะทำไม่ดีบ้างแต่การกระทำของเขาก็สื่อได้ถึงความรักความหวังดีที่เขามีต่อทองคำจนพัฒนาไปเรื่อยๆทำสวนทุเรียนด้วยกันได้เงินก้อนแรกด้วยกันพาไปไหว้พระขอพรแล้วก็แต่งงานกันในสวนทุเรียนในขณะที่กฎหมายก็ยังคงไม่รองรับสถานะของทั้งคู่อยู่เหมือนเดิมตอนท้ายเรื่องที่ทะเลาะกับโหมแบบหลุดไปแล้วสิ่งที่ทำให้เขากลับมามีสติแบบมีสติจริงๆผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของโหมไม่ใช่เพราะได้ยินคำว่าเสกรักทองคำเรื่องของโหมที่ทำให้ทองคำฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเขาเองก็เป็นหนึ่งในตัวแปรของสมการแล้วก็มีส่วนทำลายชีวิตผู้หญิงคนนี้เหมือนกันพอคิดได้ก็ยอมหยุดแล้วก็บอกว่าจะชดใช้แทนพิเศษแต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นทองคำเสียคนรักไปทั้งหมดก่อนที่จะขับรถออกจากสวนทุเรียนในตอนท้ายแล้วก็หันไปเห็นดอกทุเรียนบานซึ่งเป็นการย้ำเตือนถึงความรักความสุขความทรงจำดีๆที่เคยมีกับพี่เสกแล้วก็จริงนะและแน่นอนว่ามันยังคงผุดขึ้นมาอยู่ในใจของเขาเสมอเหมือนกับดอกทุเรียนดอกนี้ที่พอมันกลายเป็นทุเรียนให้ได้เก็บเกี่ยวดอกใหม่ก็จะบานมาทดแทนตลอดไปชีวิตแม่แสงเนี่ยเรียกได้ว่าถูกระบบเชิงโครงสร้างกดทับมาตั้งแต่เกิดจนมีลูกเกิดอุบัติเหตุพิการจนแก่จะตายอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ลืมตาอ้าปากกับเขาเลยอีกอย่างหนึ่งที่สะท้อนได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือรถเข็นอันนี้ที่แกใช้มากกว่า20ปีในความเป็นจริงแล้วเวลาคนไข้ได้อุปกรณ์อะไรพวกนี้โดยที่ยังอยู่ในสิทธิ์การรักษาไม่ต้องเสียเงินเนี่ยเอารถเข็นแล้วกันแม่แสงน่าจะเป็นสิทธิ์บัตรทองเนาะสามารถเบิกได้ฟรีซึ่งขั้นตอนก็เยอะอยู่แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยไม่ว่าจะในเมืองในชนบทยิ่งตามพื้นที่สูงกลุ่มชาติพันธุ์ยิ่งแล้วใหญ่คือผู้พิการเกือบครึ่งไม่รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์การรักษาเหล่านี้ทำให้ต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายเองบางคนคิดว่าเบิกไม่ได้ก็ไปจ่ายตังค์ซื้อเองอย่างแม่แสงเนี่ยใช้มา20ปีมันก็ไม่พังหรอกแต่มันเก่ามากอาจจะมีฝืดๆบ้างซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเขาระบุว่าถ้าอุปกรณ์ชำรุดหรือไม่เหมาะสมสามารถติดต่อซ่อมหรือเปลี่ยนได้ตามสิทธิ์แต่แม่แสงไม่ได้เปลี่ยนไงใช้มา20ปีไม่รู้ว่าเป็นเพราะมันยังใช้ได้อยู่หรือเพราะแกไม่รู้ว่าแกสามารถเปลี่ยนได้คือไม่รู้สิทธิ์ของตัวเองหรือเพราะเคยขอเปลี่ยนแล้วแต่อุปกรณ์ของภาครัฐอาจจะยังไม่พอให้แม่แสงทำให้ต้องใช้คันเดิมต่อซึ่งไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดถ้าเราลองมองดูดีๆมันก็เป็นธีมของเรื่องนั่นแหละคือความไม่เท่าเทียมและความเหลื่อมล้ำในสังคมคาแรคเตอร์นี้ตอนเห็นครั้งแรกฉันคิดเลยว่าแกต้องร้ายแน่ร้ายแบบมากๆแต่พอได้ดูจริงๆแกก็เป็นคนแก่คนนึงเท่านั้นเองยังมีความรักลูกรักหลานเหมือนคนอื่นทั่วไปตอนแรกที่มากับโหมทำเหมือนจะฮุบทุกอย่างเนี่ยแต่แกก็ไม่ได้ไล่ทองคำไปไหนนะครับไม่ได้ทำอะไรที่เหมือนเป็นการหาเรื่องหรือว่ายั่วยุอะไรแกก็แค่ทำตามปกติที่แกคิดคนแก่เนาะอาจจะมีไปขัดทองคำบ้างซึ่งกับทองคำแม่แสงก็ยอมให้อภัยตอนที่มาขอขมาถึงจะบอกกับโหมว่าหลอกให้มันมาช่วยแล้วค่อยไล่ไปก็ตามแต่สุดท้ายแกก็ไม่ได้ไล่ไปไหนส่วนหนึ่งก็คงเพราะผลประโยชน์นั่นแหละแต่ส่วนหนึ่งแกก็คงรักเหมือนลูกเหมือนหลานตอนที่ได้รถเข็นใหม่ก็ยิ้มมีความสุขตอนบวชก็มองยิ้มแก้มจะแตกส่วนกับโหมลึกๆแล้วแกก็รักนั่นแหละแต่แค่ไม่แสดงออกอาจจะไม่เคยชมไม่เคยพูดดีด้วยไปตามนิสัยแต่จะเห็นว่าโหมเนี่ยเป็นคนเดียวที่แม่แสงไว้ใจให้ทำทุกอย่างจนตอนท้ายที่โหมกำลังจะเดินออกไปแกก็ยอมเซ็นยกบ้านให้ที่ดินให้เพื่อให้โหมอยู่ต่อก็ดูแลกันมาตั้งหลายปีเนาะสุดท้ายแล้วแม่แสงก็เป็นอีกตัวละครที่น่าสงสารและสะท้อนถึงการกดทับเชิงโครงสร้างของสังคมได้ค่อนข้างดีทีเดียวมาที่โหมเนี่ยน่าสงสารไม่แพ้กันเธอเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มาอยู่กินกับเสกและเสกก็ให้ดูแลแม่มาตลอด20ปีเหตุผลที่ทนมาได้ขนาดนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะรัก2เพราะรู้อยู่แล้วว่าเสกมีที่ดินถึงตอนแรกจะยังไม่ได้ทำสวนทุเรียนแต่มันน่าจะสามารถยกระดับชีวิตของเธอได้ไม่มากก็น้อยยิ่งพอเสกบอกว่าจะไปทำสวนไปหลอกเอาเงินจากทองคำมาให้เธอกับแม่เนี่ยเธอยิ่งมีความหวังว่าไอ้ที่ฉันทนมาตลอด10-20ปีมันจะไม่สูญเปล่าไอ้ตอนเปิดเรื่องที่อยู่กับแม่แสงแล้วต้องเก็บเศษกะหล่ำที่เขาไม่เอาแล้วมันล้างน้ำล้างดินออกผัดกินนี่แบบชีวิต ความไม่มีของหมูเนี่ยมาสะท้อนชัดมากตอนที่ขึ้นมาบ้านทองคำครั้งแรกก็ยิ้มกับแม่เฮ้ยหลังคาเป็นสังกะสีเลยนะแม่แต่ทองคำทำหน้างงไงสำหรับเรามันคือเรื่องปกติแต่สำหรับคนแบบหมูเนี่ยถือเป็นสิ่งที่เรียกว่าคุณภาพชีวิตที่ดีไหนจะตอนหยิบเนื้อหมูมาจับอีกตอนท้ายที่พาแม่แสงไปเที่ยวบิ๊กซีมินิสิ่งนี้คือสิ่งที่หมูเรียกว่าการเที่ยวห้าง
ทั้งคู่แบบสีหน้าเซอร์ไพรส์ยิ้มแย้มมีความสุขไม่เคยได้เข้าห้างมาก่อนในชีวิตเป็นอะไรที่แบบโหเอ้ยฉันดูแล้วก็โอ้ยสงสารซึ่งจุดที่ข้ามเส้นไปทวิสต์จิตใจของเธอเนี่ยผมมองว่าเป็นตอนที่เสกเอาเงินมาให้บอกให้ไปเริ่มต้นใหม่พูดง่ายๆคือบอกเลิกนั่นแหละอารมณ์แบบกูทนมาตั้งหลาย10 ปีมึงให้กูแค่เนี้ยจะให้กูไปนั่งแผงกะหล่ำในตลาดเนี่ยนะก็เป็นจุดที่ drive ขับเคลื่อนให้ตัวละครเนี่ยยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้สิ่งที่ต้องการและไอ้การยอมทำทุกอย่างเนี่ยจะเรียกว่าการฆ่าคนก็ไม่เชิงแต่การกระทำของหมูเป็นปัจจัยหนึ่งแล้วกันตั้งแต่ตอนต้นเรื่องที่จงใจให้รถล้มไปเซ็นผ่าตัดไม่ทันจงใจให้แม่แสงตายหรือการตายของน้องชายจริงนะเนี่ยก็ล้วนเป็นเหตุปัจจัยมาจากตัวเธอทั้งสิ้นที่ฟังมาทั้งหมดจะเห็นนะครับว่าทุกคนในเรื่องเริ่มเปิดใจหมดถึงการอยู่ร่วมกันจริงนะอยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวมีความสุขแม่แสงก็บอกอยู่กันไปแบบนี้แหละสบายๆทองคำก็เปิดใจเขียนชื่อหมูในป้ายขอพรเอาจริงๆมันเป็นพื้นฐานของจิตใจมนุษย์เนาะไม่มีใครอยากขัดแย้งกับใครหรอกอยู่แล้วไม่สบายใจทุกคนล้วนอยากมีความสุขด้วยกันทั้งนั้นแต่มีแค่หมูคนเดียวที่ไม่เคยคิดถึงสิ่งเหล่านี้เธอคิดถึงแต่เป้าหมายตัวเองทำทุกอย่างเพื่อได้มันมานำไปสู่จุดจบที่สมใจแต่นี่ก็กลับกลายเป็นวิมานหนามที่แทงใจเธอมาตลอดเวลามองไปทางไหนก็เห็นแต่คนตายคนที่ตัวเองล้วนเป็นสารตั้งต้นหนึ่งไม่ว่าจะเสกแม่แสงกิ่งนะน้องชายผมคิดไม่ออกแล้วว่าหมูจะอยู่ยังไงให้มันมีความสุขได้และซีนน้องหมูเนี่ยผมชอบมากตอนแรกมาที่สวนยิ้มแย้มวิ่งกรี๊ดดีใจซึ่งหนังปิดจบด้วยซีนเดียวกันแต่อารมณ์คอนทราสต์กันสุดขั้วหมูแบบล่องลอยไปแล้วก็อยู่บ้านคนเดียวไม่มีใครบวกกับสิ่งที่เจอมาทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะพัฒนาไปเป็นโรคซึมเศร้าจนเธอฆ่าตัวตายได้ในที่สุดอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับคือมันจะมีซีนหนึ่งซีนที่ทองคำไปคุยกับแม่แสงเรื่องยกที่ให้คุยไปคุยมาแม่ฉี่แตกปัสสาวะราดก็เรียกหมูมาพอเข้ามาเธอก็หันไปหยิบชุดหนึ่งที่วางอยู่ตรงนั้นมาเช็ดและตอนท้ายเรื่องที่เอาแม่ยัดใส่ตะกร้ากำลังจะขึ้นมาเก็บของเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านแม่ตะโกนมาว่ามึงอยากไปมึงไปเลยนะอีหมูแต่อย่าหยิบของกูไปแม้แต่ชิ้นเดียวเสื้อที่มึงใส่ก็เงินกูคนอย่างมึงนะมีแต่ตัวไม่มีใครเขาเอามึงหรอกหมูได้ยินงั้นก็ร้องไห้เลยมองไปรอบห้องว่ะไม่มีของกูเลยแม้แต่ชิ้นเดียวหันไปเห็นชุดกระโปรงที่เคยเช็ดเยี่ยวแม่ก็หยิบเอามาใส่เลยชุดนี้นี่แหละชุดเดียวกันแล้วก็เดินออกไปเป็นอะไรที่แบบโอ้ยหมูเอ้ยเอาจริงตอนแรกฉันเกลียดแกมากนะหมูแต่พอดูจบแล้วแบบเกลียดไม่ลงสงสารมาถึงจริงนะเนี่ยเป็นเหมือนความไร้เดียงสาของสมการเลยเป็นความใส่ซื่อที่แบบคิดอะไรก็ทำออกมาแบบนั้นตอนแรกจะเห็นได้เลยนะครับว่าเขามีความเข้าใจในตัวทองคำตอนที่ทองคำทำสวนก็จะพูดแต่พิเศษอย่างนั้นอย่างนี้จริงนะก็บอกมึงดูรักเขามากเนาะพูดถึงเขาไม่หยุดเลยเขารักมึงได้สักครึ่งไหมเนี่ยคือจริงนะรู้อยู่แก่ใจว่าเสกมีทองคำไว้ปั๊มเงินนี่คือสิ่งที่เขาคิดก็เลยค่อนข้างเข้าใจทองคำเห็นใจเป็นคาแรคเตอร์ที่เข้าใจทุกคนตัวพี่สาวเขาเองก็เข้าใจจะเห็นได้ว่าหลายครั้งเขามักจะลังเลย้ายข้างไปข้างพี่สาวแต่พอสิ่งที่หมูทำมันผิดมากๆเขาก็จะเลือกมาอยู่กับทองคำและสุดท้ายก็เลือกหนีไปด้วยกันจริงนะเนี่ยเป็นเสมือนคนที่เบลนให้ทุกสีทุกเฉดมันมาผสมรวมกันได้มากที่สุดคอยเชื่อมทุกคนเพราะอยากให้ทุกคนมีความสุขมันจะมีซีนหนึ่งที่สื่อถึงความเมตตาของเขาคือซีนที่ทำสวนกับทองคำเห็นหนอนได้กินใบอยู่แต่ไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงเขาแค่เขี่ยลงพื้นทองคำก็บอกมึงไม่ฆ่าเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกแล้วตอนท้ายกับจุดจบของตัวละครนี้เนี่ยอย่างที่บอกจริงนะถ้าเทียบกับทั้งเรื่องแล้วเขาเป็นเหมือนแสงสว่างเดียวที่คอยส่องให้ทุกคนว่าง่ายๆคือในสังคมเราคือคนดีมากๆคนหนึ่งที่เข้าอกเข้าใจเมตตาทุกอย่างจนบางทีไม่ได้ระวังตัวเองมากพอมักจะมีคำพูดที่เราเคยได้ยินกันในโลกมนุษย์เนี่ยอย่าดีเกินไปนี่คือสิ่งที่สะท้อนออกมาจากตัวละครนี้เพราะตอนท้ายเขาชะล่าใจไปหน่อยที่พ่นยาใส่ตาประหลาดแต่ไม่ได้ระวังตัวจนไอ้หนอนตัวนี้มันก็หยิบมีดแล้วก็หันมาฟันคอจนเสียชีวิตเป็นจุดจบที่อิมแพคใจฉันมากสงสารดูหนังเรื่องนี้มีแต่คำว่าสงสารนะเอาจริงทุกอย่างวิถีชีวิตความลำบากยากจนที่เราเห็นเนี่ยสังคมไทยมีหมดไม่ใช่ไม่มีนี่คือเรื่องจริงของมนุษย์ในประเทศนี้เลยและไอ้ตอนจบที่บางคนรู้สึกว่ามันหักดิบเกินไปหนังเล่นง่ายไปไหมถามว่าในความเป็นจริงมีไหมแบบเนี้ยก็ต้องบอกว่ามีตามหน้าข่าวเราเห็นเสมอพี่น้องญาติโกโหติกาฆาตกรรมการแย่งมรดกจะกี่ปีต่อกี่ปีก็มีให้เห็นตลอดเพราะฉะนั้นวิมานหนามไม่ใช่อะไรที่เกินจริงเลยสำหรับผมสรุปแล้ววิมานหนามมันควรจบยังไงไม่ได้หมายความว่าหนังจบไม่ดีนะแต่ผมหมายถึงเรื่องมันควรเป็นลงที่ตรงไหนที่จะให้ทุกคนเท่าเทียมกันอย่างแรกคือที่ผมบอกไว้ต้นคลิปเสกควรเพิ่มชื่อทองคำเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมหรือพินัยกรรมอะไรก็ว่าไปถ้าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมเนี่ยพอเสกตายส่วนของเสกจะตกเป็นของแม่แสงส่วนของทองคำก็จะเป็นของทองคำเหมือนเดิมแต่ถ้าเป็นพินัยกรรมที่เสกระบุไว้ถือเป็นที่สิ้นสุดคือถ้าระบุให้ทองคำหมดทองคำก็ได้หมดแต่ผมมองว่าคนอย่างทองคำเนี่ยก็ไม่ทิ้งแม่แสงหรอกดูแลกันไปนั่นแหละจุดที่2คือจุดที่ทุกอย่างมันเหมือนจะจูนกันติดจะอยู่กันได้ทุกคนเปิดใจรับกันและกันคือถ้าหมูเปิดใจด้วยก็จะอยู่กันไปแบบครอบครัวแบบนี้แหละท
ทองคำทำสวนกับจริงนะพลอยดูแลเงินหมูดูแลแม่ทะเลาะกันบ้างเป็นปกตินึกภาพแล้วคงแฮปปี้เอนดิ้งเนาะเป็นครอบครัวที่น่าจะมีความสุขไม่น้อยอย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปการดูหนังการอ่านนิยายวรรณกรรมเนี่ยและเอามาวิเคราะห์มันเป็นเสมือนการเรียนรู้มนุษย์เรียนรู้สังคมของเราเองนี่แหละสำหรับผมแล้วหนังเรื่องนี้มันค่อนข้างลงตัวมิติของตัวละครเนี่ยดูจริงดูจับต้องได้มากก็เลยแบบชอบมากคลิปนี้คีย์เวิร์ดคือคำว่าชอบและสงสารมีอยู่แค่2 คำก็ใครเห็นมุมไหนนอกเหนือจากนี้หรือจุดที่น่าสนใจเนี่ยคอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะครับหรือจะเม้นต์ระบายอย่างอื่นก็ได้ผมชอบอ่านผมอ่านหมดก่อนไปอย่าลืมนะช่องเรามีเมมเบอร์แล้วใครอยากสนับสนุนช่องจิ้มได้เลยและสำหรับ Movie in Detail ครั้งต่อๆไปนั้นอยากให้ผมมาวิเคราะห์เจาะลึกภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องไหนเอาช่องอื่นก็ได้ไม่ได้จำกัดว่าสยองขวัญแต่ต้องยึดช่องเฮอร์เรอร์ไว้ก่อนนะคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายโอ้ยเมื่อยลิ้นมาก